นับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับ44สสอดีตสสของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมี10ท่านที่เป็นสสอยู่ของพรรคประชาชนคุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่อได้นะครับศาลฎีกาท่านประทับรับฟ้องนะครับแต่ไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่คุณผู้ชมครับถือว่าเป็นการต่อลมหายใจนะครับอีกหนึ่งช่วงให้กับสสของพรรคประชาชนคุณผู้ชมครับแต่ก็มีคำถามกับมาตรฐานการดำเนินการต่างๆของปปช.ว่าถ้าเทียบระหว่างพรรคประชาชนกับคุณศักดิ์สยามชิดชอบทำไมดูเหมือนมี2มาตรฐานซึ่งสังคมก็ตั้งคำถามกลับไปที่ปปช.อย่างรุนแรงเช่นเดียวกันการออกมาชี้แจงเป็นตัวหนังสือนะครับไม่ได้มานั่งแถลงข่าวแล้วให้นักข่าวซักถามนะครับแต่เป็นกระดาษออกมาทั้งหมด5หน้าของปปช.เพื่อที่จะชี้แจงที่มาที่ไปเหตุและผลกับกรณีของท่านศักดิ์สยามชิดชอบการชี้แจงออกมาไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่ผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนติดตามนะโซเชียลลิสติ้งเราไปดูนะฮะในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์แม้แต่สื่อใหญ่นะฮะนักข่าวระดับคุณสรยุทธ์ก็ยังตั้งคำถามนะครับว่าสิ่งที่ชี้แจงมา5หน้าเนี่ยมันจะตีความยังไงยังงงอยู่นะครับเอาแหละคุณผู้ชมเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในประเด็นทั้งประเด็นของ44สสทั้งประเด็นของคุณศักดิ์สยามชิดชอบและการเมืองไทยต่อจากนี้ครับคุณผู้ชมขอต้อนรับท่านแรกก่อนนะครับนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะครับดร.มลิกาบุญมีตระกูลนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะอาจารย์ดื่มนามสกุลมหาสุขไปด้วยจะต้องมีมหาสุขเติมมาด้วยนะครับนามสกุลสามีครับอย่าลืมอย่าลืมไม่ได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นว่ามีเป็นผู้สมัครกทมยังสิยังไม่ประกาศกิจการยังแต่ต้องรอให้ครบวาระก่อนโอเคหลังวันที่28พฤษภาหลังจากนั้นถึงจะขับเคลื่อนโอเคค่ะได้ครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นอดีตสสพรรคประชาชนและนักวิเคราะห์การเมืองอิสระด้วยนะครับคุณชุติพงศ์พิภพพิญโยหรือคุณท็อปครับสวัสดีครับคุณท็อปครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงในวันนี้นะครับแน่นอนเรื่องที่สังคมติดตามเรื่องการเมืองก็เป็นกรณีของศาลฎีการับคำร้อง44สสนะครับแต่ไม่ได้สั่งให้10สสหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับเมื่อเวลา 10:30 นาทีโดยประมาณวันนี้ทางศาลฎีกาก็มีคำสั่งประทับรับฟ้องคดีที่ปปช.ยื่นฟ้องอดีต44สสพรรคก้าวไกลในข้อหาฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากกรณีร่วมกันลงชื่อเสนอแก้ไขมาตรา112ประเด็นสำคัญคือศาลไม่ได้สั่งให้สสทั้ง10ท่านนะที่ปัจจุบันสังกัดพรรคประชาชนเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จากที่เขายังคงนะทำงานในสภาต่อไปได้ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นการต่อลมหายใจให้กับ10ท่านนี้แต่ศาลท่านได้ขีดเส้นใต้เงื่อนไขอย่างเคร่งครัดนะฮะศาลท่านบอกว่าห้ามกระทำซ้ำหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้หากฝ่าฝืนนะครับศาลอาจมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในภายหลังได้นะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้ามองผิวเผินไปแล้วคุณผู้ชมครับเหมือนพรรคประชาชนจะได้เฮอยู่แต่จะได้เฮนานแค่ไหนอันนี้มันมีไทม์ไลน์อยู่นะครับเนื่องจากว่ามีการกำหนดการพิจารณาคดีนะศาลให้เวลาผู้ถูกร้องนี่ครับยื่นคำให้การภายใน14วันโดยนัดพิจารณาคดีครั้งแรกในวันที่30มิถุนายน2569นะครับคุณท็อปนะฮะคุณดร.มลิกาและมีการนัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่4สิงหาคม2569ครับน่าคิดครับว่านี่เป็นการต่อลมหายใจให้เวลาอีกนิดหนึ่งแต่สุดท้ายสุดคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ซึ่งเคยมาในรายการก่อนหน้านี้นะครับพูดกับผมในห้องแต่งตัวและเมื่อวานนี้ก็พูดในรายการเรื่องใหญ่รายวันทางช่องวันของเรานี่แหละครับแล้วพูดบอกว่ามีความรู้สึกว่าน่าจะออกมาในรูปแบบวันนี้แหละเป๊ะตรงเป๊ะดร.มลิกานี่คือการยืดเวลาดีใจแต่สุดท้ายพี่ตู่มองว่าสุดท้ายก็จบลงแบบที่ว่าปลายทางยังไง
ก็ไม่รอด อืม ดร.มาริกาคิดเห็นยังไงประเด็นนี้ คือมันดูที่ตัวข้อของกฎหมาย 1 พฤติการ2ก็คือคำตัดสิน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรื่องรับเนี่ยปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็ตามแต่มันเป็นวิจารณญาณของตุลาการท่านว่าพอรับเสร็จจะตัดสินเลย หรือว่ารับเสร็จเนี่ยก็คือรับพิจารณาคือ ครับ ถ้าไม่รับก็คือไม่รับ ถ้าไม่รับทุกอย่างก็เฮละจบรับปลดพันธนาการ แต่นี่คือรับแล้วก็คือพิจารณาการพิจารณาก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการของตุลาการบางคดีใช้เวลาเร็วบางคดีใช้เวลาตามที่ท่านกำหนด อันนี้พอรับเสร็จปุ๊บเนี่ยการหยุดปฏิบัติหรือไม่หยุดปฏิบัติเนี่ยตอนก่อนหน้านี้เนี่ยของคุณศักดิ์สยามเนี่ยรับเสร็จปุ๊บให้หยุดปฏิบัติเลยนึกออกไหมออกจากรัฐมนตรีก็หยุดปฏิบัติรัฐมนตรีอันนั้นคือเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนั้นมันเป็นอำนาจบริหารราชการแผ่นดินมันเป็นอำนาจบริหารเพราะอาจจะเกิดมีส่วนได้ส่วนเสียส่วนนั่นส่วนนี่เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวกับอำนาจการใช้งบประมาณแผ่นดินต้องหยุดแต่กรณีนี้เนี่ยพอรับเสร็จแล้วก็ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่อันนี้มาจากว่าอันเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของสภานิติบัญญัติ ครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับอำนาจบริหาร ดังนั้นนิติบัญญัติเนี่ยก็เป็นลักษณะที่มันอยู่ในสมาชิกสภาเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นพิจารณาของท่านว่าโอเคไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจากว่าพฤติการที่เกิดขึ้นมันเป็นพฤติการที่ว่าจะต้องไปตัดสินอีกทีอยู่ดี ครับแต่คุณตู่จตุพรบอกว่ามองไปนะนี่ความคิดเห็นของคุณตู่นะครับ สามารถมองได้ ถูกผิดไม่มีการ ใช่ ยืนยัน เข้าใจ นะแต่ท่านบอกว่า เออ สุดท้ายยังไงก็ไม่รอดปลายทาง คือก็ทุกคนสามารถเดาได้ ทุกคนสามารถคาดการณ์ได้ คือมันคาดการณ์ได้แค่ 2 อย่างปลายทางคือต้องจบเลย หรือปลายทางคือแบบปลดพัฒนาการ มันมีแค่ 2 อย่างไม่ซ้ายก็ขวา แต่กรณีของท่านสสทั้งหมดเนี่ยตัวเนี้ยนะคะคดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายใหญ่ของประเทศ ครับ อาญาหลักแล้วก็เป็นเรื่องพฤติการที่เขาเรียกว่าพฤติการที่สอดรับกันทั้งหมดเลยอ่ะนึกออกไหมดังนั้นก็มีความสุ่มเสี่ยงกับกรณีของความมั่นคง กฎหมายทางด้านความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าทางปลายทางแล้วก็ไม่น่าจะคือเดาได้อะเดาได้ว่าถ้าเกิดกฎหมายเป๊ะๆเลยไม่ใช่รัฐศาสตร์ก็ยากในการที่จะหาทางเล็ดลอด แต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมของรัฐศาสตร์มองในมุมของรัฐศาสตร์ว่าเอ๊ะแบบความเสียหายมากน้อย เกิดการแก้ไขแล้วหรือยังและอะไรต่างๆอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งทั้งหมดนั้นไม่มีใครคือทุกคนเดาได้แค่นั้นนะแต่ว่ามันเป็นวิจารณญาณของตุลาการ ครับก่อนที่จะไปที่คุณท็อปนะฮะคุณผู้ชมครับคุณเท้งก็แถลงข่าวหลังจากศาลฎีการับคำร้องคดีนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสรุปใจความหัวใจหลักๆของการแถลงของคุณเท้งนิดนึงนะครับคุณเท้งในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยนะฮะแถลงยืนยันว่าพวกตนไม่ได้มีเจตนามุ่งร้ายต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขข้อที่1นะครับข้อที่2ครับคุณเท้งยังตั้งคำถามถึงการทำงานของปปชที่สะท้อนถึงการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกันอย่างเห็นได้ชัด เมื่อนำความรวดเร็วในคดีนี้ไปเปรียบเทียบกับคดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ มีประเด็นหนึ่งครับประเด็นเรื่องของการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคหรือความชัดเจนในตำแหน่งต่างๆนั้นขอให้รอสรุปจากการประชุมใหญ่พรรคในวันอาทิตย์นี้ขณะที่หมอเก่งวายโยอัศวะรุ่งเรืองซึ่งท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมายก็ให้รายละเอียดในแง่ของการต่อสู้คดีว่าพวกตนคาดหวังว่าจะได้รับความยุติธรรมจากศาลนะครับโดยคาดว่าคดีนี้น่าจะใช้เวลาพิจารณายาวนานตั้งแต่1 ถึง 2 ปีขึ้นไปหัวใจสำคัญแน่นอนฮะคุณเท้งบอกโอเคเคารพศาลแน่นอนแหละครับแล้วเดี๋ยวรอดูต่อไปแต่ก็ยืนยันว่าไม่มีเจตนามุ่งร้ายต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่คือหัวข้อสำคัญนะฮะของการออกมาแถลงครั้งนี้ครับคุณท็อปเอาอย่างนี้อันนี้คือต่อลมหายใจได้อีกนิดนึงแต่สุดท้ายคุณตู่มองว่ายังไงก็ไม่รอดคุณท็อปมีความคิดเห็นยังไงโอเคในฐานะก็เป็นอดีตสสของพรรคประชาชนนะฮะแต่ตอนนี้เป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระแล้วเพราะฉะนั้นวิเคราะห์แบบอิสระฮะผมเอาจุดหนึ่งที่มาเป็นตัวตั้งต้นคือขั้นแรกเนี่ยในการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีการยื่นแก้ไขกฎหมาย1-2 ในวันนั้นของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นช่วงที่ในสภาวะสังคมกำลังมีความขัดแย้งอย่างสูงพรรคก้าวไกลณเวลานั้นก็เลยมีการนำเสนอทางออกผ่านกระบวนการยื่นกฎหมายให้กับทางสภาผู้แทนราษฎรทำการพูดคุยตกลงกันภายใต้พื้นที่สภาผ่านกระบวนการที่มีตัวแทนจากหลากหลายความคิดอยู่ในนั้นว่าเราจะหาทางออกในการที่
กฎหมาย1นึนั้นมีปัญหาหรือไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ตัวบทหรือปัญหาในการบังคับใช้ อันนั้นคือจุดในการมีการไปยื่นกฎหมายแต่ทีนี้เนี่ยพอมีคนไปยื่นร้องเนี่ยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาก็มีการบอกว่ากระบวนการที่ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดการผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งคือการยื่นกฎหมาย2คือมีพฤติการรณรงค์มีการไปประกันตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาต่างๆนานาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยและนำมาสู่วันนี้ที่ศาลบอกว่าห้ามทำเรื่องต่างๆลังต่อไปนี้เนี่ยมันมีขีดเส้นใต้นะไม่ได้เขียนอย่างชัดเจนว่าห้ามทำอะไรบ้างห้ามยื่นกฎหมายในการแก้ไขกฎหมายมาตรา1นึอีกต่อไปหรือว่าห้ามไปรณรงค์หรือว่าห้ามไปประกันตัวเรื่องพวกนี้ไม่ได้เขียนอย่างชัดเจนในคำแถลงออกมาครั้งนี้ของศาลนะฮะอันนี้อย่างแรกอย่างที่2เนี่ยพอยกไปเทียบกับกฎหมายมาตราอื่นๆกฎหมายก็คือกฎหมายนะกฎหมายอาญามาตราอื่นๆถ้าสมมติว่าพวกผมจะทำการยื่นแก้ไขกฎหมายอย่างเช่นสุราก้าวหน้าเมื่อก่อนเราก็มีการรณรงค์ยกเลิกเกณฑ์ทหารตอนนั้นเราก็มีการรณรงค์มันก็ประกอบกับพฤติการที่ก็คล้ายๆกับกฎหมายเรื่อง1นึแต่ว่าพรรคก้าวไกลณเวลานั้นในการรณรงค์เองก็เป็นไปตามปกติเพียงแต่ว่ามันมีขบวนการภายนอกสภาของการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นด้วยทีนี้พอมันประกอบกันออกมาเนี่ยคำถามคือภายใต้การวินิจฉัยแบบนี้มันจะนำไปสู่การที่ห้ามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปฏิบัติหน้าที่ในการยื่นกฎหมายลักษณะใดอีกหลังจากนี้เป็นต้นไปอันนี้ขีดเส้นใต้ข้อที่1เนาะข้อที่2ถ้าเกิดจะปฏิบัติตามเนี่ยต้องปฏิบัติตามอย่างไรถึงจะเกิดความชัดเจนว่ายังคงทำเรื่องอื่นได้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงอื่นๆเนี่ยห้ามรณรงค์หรือห้ามยื่นหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่สามารถฟันธงได้อย่างชัดเจนว่าการไต่สวนครั้งนี้ของศาลฎีกาซึ่งรับคำร้องจากปปช.ออกมาสู่การเปิดคดีแล้วก็เริ่มทำการสอบสวนใหม่เนี่ยจะนำไปสู่การสั่งหยุดปฏิบัติสั่งวินิจฉัยว่าให้ฟันจริงหรือไม่จริงเพราะว่าพฤติการและคำแถลงต่างๆเนี่ยมันยังไม่เกิดความชัดเจนถ้าเกิดสมมติว่าหลังจากนี้เนี่ยมีใครสักคนหนึ่งมีสื่อสักเจ้าไปยื่นไมค์ถามคนที่เป็น10 สสปัจจุบันเนี้ยว่าเรื่อง1นึตอนนี้มีการฟ้องสมมติมีการฟ้องกรณีนี้แล้วทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นในทางสังคมหรือในทางวิชาการว่าเรื่องนี้ผมว่ามีองค์ประกอบทางกฎหมายอย่างนี้อาจจะเป็นผลทำให้ต้องถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเลยใช่หรือไม่อันนี้ไม่สามารถตอบได้แต่ศาลท่านก็พูดชัดเจนว่าห้ามกระทำซ้ำหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ล่าสุดแถลงแล้วเมื่อวานไงพอวันนี้ไงวันนี้ก็แถลงแล้วคือคำแถลงของหัวหน้าพรรคประชาชนวันนี้ที่เขาแถลงเป็นแผงแล้วคำแถลงนั้นเนี่ยมันเป็นถ้อยความที่เขาจะต้องใช้ในกระบวนการศาลแน่ๆเพราะว่าเขาแถลงแบบนี้หลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดศาลบอกว่าให้ห้ามกระทำซ้ำหรือห้ามไปพูดเรื่องนี้อีกหรือใดๆเพราะฉะนั้นการแถลงของวันนี้ของคณะเนี่ยเวทีแถลงเนี่ยมันจะถูกตีความไหมถือว่าซ้ำหรือเปล่าอันนี้ซ้ำหรือเปล่าใช่มันถือว่าซ้ำหรือเปล่าอันนี้ก็จะไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ทีเนี้ยถ้าเกิดจะถามว่าแล้วปลายทางสุดท้ายจะเป็นอย่างไรผมไม่อยากให้กระบวนการทางนิติรัฐนิติธรรมกลายเป็นกระบวนการทางความเชื่อการที่จะมีใครทักคนถูกตัดสินว่าผิดหรือถูกมันต้องประกอบด้วยพยานหลักฐานแล้วก็ตัวข้อกฎหมายแล้วก็การวินิจฉัยของศาลประกอบกันทุกอย่างออกมาว่ากระบวนการนี้ควรจะวินิจฉัยว่าการยื่นแก้ไขกฎหมายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นความผิดขณะต้องถูกประหารชีวิตทางการเมืองหรือไม่และมีมาตราใดต้องถูกคุ้มครองเป็นพิเศษด้วยกฎหมายพิเศษหรือไม่ถ้าเกิดมันมีกฎหมายอ้างอิงเนี่ยเราก็ว่าไปอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดคำวินิจฉัยนั้นไม่ได้อ้างอิงโดยอาศัยหลักของกฎหมายเป็นตัวตั้งต้นเนี่ยแล้วต้องอาศัยความเชื่อผมคิดว่าคงไม่เป็นผลดีต่ออนาคตประเทศไทยที่ต้องมาวินิจฉัยกันว่าการกระทำหรือกระบวนการใดต้องเอาความเชื่อเป็นตัวตั้งต้นมากกว่าเอาหลักนิติรัฐนิติธรรมดังนั้นผมพูดด้วยความเชื่อมั่นในกระบวนการนิติรัฐนิติธรรมและเชื่อในศาลฎีกาว่าจะมีความเป็นธรรมในการพิจารณาเรื่องนี้โดยที่ยึดเอาผลรวมทั้งหมดจากพยานหลักฐานทั้งหมดมาเป็นตัวตั้งว่าการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งถูกเลือกตั้งจากประชาชนเนี่ยแล้วก็ปฏิบัติตามนโยบายที่หาเสียงไว้เนี่ยถือว่ามีความผิดจริงหรือไม่แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้พรรคก้าวไกลนะเวลานั้นก็เอาตัวนโยบายนี้ออกแล้วก็เท่ากับว่ายังไม่ได้มีการปฏิบัติซ้ำไม่ได้มีการล่ารายชื่อเพื่อไปยื่นซ้ำประมาณนี้ครับซึ่งก็จะนำไปสู่คำถามถัดไปนะครับว่าสมมติว่าการยื่นกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ยื่นได้แค่จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกิดในอนาคตข้างหน้ามีภาคประชาชนมาเข้าชื่อร่วมกัน 100,000 รายชื่อสมมติ20,000 รายชื่อเพื่อขอให้มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112และยื่นสู่สภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามารถทำอะไรกับกฎหมายฉบับนี้ได้บ้างอันนี้ข้อแรกนะไม่รู้ว่าใครรณรงค์มาบ้างแต่สสประธานสภาจะบรรจุไหมอันนี้ร่างที่ยื่นไปเนี่ยไม่ได้มีการบรรจุนะและต่อให้บรรจุไปคิดว่าจะโหวตผ่านไหมสำหรับผมว่าไม่ผ่านนะแต่ถ้าเกิดมีภาคประชาชนยื่นเข้าไปเนี่ยสสจะทำยังไงประธานสภาจะทำยังไง
ไม่ว่าจะเป็นการยื่นเพื่อแก้เพิ่มโทษหรือลดโทษ ครับ ก็ตามแต่เนี่ยกระบวนการนี้ในทางสังคมมันจะเดินหน้ายังไงต่อ หลักก็คือที่ท่านสสพูดเนี่ยประเด็นที่สมาชิกประชาชนเนี่ยรวมรายชื่อกันมาเพื่อยื่นยังไม่เกิดขึ้น เราจะไม่พูดถึง อันที่สองสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของท่าน ได้รวมรายชื่อกัน แล้วก็ไปยื่นเสนอ และเลขาสภาก็ตั้งกรรมธิการขึ้นมาตั้งชุดของฝ่ายเลขาเนี่ยพิจารณาแล้วก็บอกว่าผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ครับ อันเนี้ยบรรจุไม่ได้ก็ตีตกไป ฮะ จากนั้นปุ๊บตอนนั้นสมาชิกสภาทราบหรือยังว่าเรื่องนี้มันขัดรัฐธรรมนูญทราบแล้วเพราะใครเพราะประธานสภาเป็นคนกล่าว ว่าอันเนี้ยบรรจุให้ไม่ได้ อันเนื่องมาจากเป็นสิ่งที่จะผิดหลักรัฐธรรมนูญ ครับ เนื่องจากเป็นกฎหมายหลักของชาติ ครับ ท่านทราบแล้วแต่ปรากฏท่านก็ยังพยายามไปรณรงค์กันอีก ด้านนอกสภา ด้านนอกสภาก็ไปทำกิจกรรมประกอบกันต่อเนื่องเสร็จแล้วก็กลับเข้าสภาใหม่แล้วผลักดันขอบรรจุอีก ทางประธานสภาและรองประธานสภาก็ระบุอีกบอกว่าฉันบรรจุให้ไม่ได้ เพราะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ถามว่าท่านทราบหรือยังว่ามันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเลขาสภาแจ้งให้ท่านทราบแล้วว่ามันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ จึงผลักดันเข้าไปแก้ไม่ได้ ดังนั้นแปลว่าองค์ประกอบที่เกิดขึ้นอยู่ในศาลฎีกาปัจจุบันนี้ ไม่ใช่เพียงแค่นิติรัฐนิติธรรม และไม่ใช่เพียงแค่ความไม่ได้รับความยุติธรรมจากนิติรัฐนิติธรรม แต่มันเป็นเพราะว่าตามกฎหมายตามหลักนิติรัฐนิติธรรมนั้น ท่านทำเกินจากนั้น ครับ ท่านทราบแล้วว่ามันจะผิดแต่ท่านก็ทำและด้านนอกสภาท่านก็ไปรณรงค์ร่วม การรณรงค์ร่วมนั้นเป็นอย่างไรก็กลับไปถามที่คุณพิธาซึ่งอดีตเป็นหัวหน้าพรรค ครับ ตอนเวลานั้น เพราะคุณพิธาก็คือเป็นคน โอเค ร่วมรณรงค์ทั้งในสภาและนอกสภา ดังนั้นองค์ประกอบที่ครบมันจะอยู่ที่ตัวคุณพิธาซึ่งตอนนั้นเป็นหัวหน้าพรรค อ่ะอย่างนี้ฮะเราจะไม่ทราบจนสุดท้ายศาลฎีกาท่าน ค่ะ จะว่าอย่างไร เข้า ใน ใจ กรณีนี้ ได้ แต่แน่นอน ขอแทรก มี เรื่องกระบวนการตะกี้นิดนึงได้ไหม ค่ะ ฮะคือผมเข้าใจว่าปปชไม่ได้เรียกพยานหลักฐานเอกสารเพิ่มจากการที่ทางพรรคประชาชนมีการยื่นคำร้อง ให้มีการเรียกหลักฐานและพยานต่างๆ มาเพิ่มเติมไม่ว่าจะมาจากสภาหรืออะไรเนี่ย ปปชไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกครับอันนี้อย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยเรื่องกระบวนการว่าถ้าเกิดมันตกไปในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยกระบวนการเหล่านั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าถ้ามันตกไปแล้วเนี่ยมันจะเท่ากับเป็นพฤติการล้มล้างการปกครองได้อย่างไรอันนี้ข้อที่สอง อันนี้ก็ตั้งเป็นคำถามนะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการผิดรัฐธรรมนูญเนี่ยคือคำวินิจฉัยของประธานสภาไม่ใช่กฎหมาย ครับ คำวินิจฉัยของคณะกรรมการภายในก็ไม่ใช่กฎหมายเหมือนกัน ครับ มันเป็นความเห็นซึ่งความเห็นเนี้ยถ้าเกิดมีการถกเถียงแลกเปลี่ยนกันต่อไปว่าบรรจุได้หรือไม่ได้ คือถ้าผมจำไม่ผิดพรรคก้าวไกลในเวลานั้นไม่ได้ยื่นคำร้องคัดค้านว่าให้บรรจุได้หรือห้ามบรรจุหรืออะไรพวกนี้นะครับ ครับ มันยังไม่มีการต่อสู้เพื่อฝืนอะไรออกไปอย่างนั้น ในเมื่อกระบวนการยื่นภายในสภาถูกสกัดกั้น แล้วก็ยังไม่ได้นำไปสู่การบรรจุเพื่อนำไปสู่การถกเถียงภายในสภาเนี่ยคำถามคือเราจะห้ามประชาชนภายนอก เป็นผู้ถกเถียงพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงประเด็นที่สภายังไม่ได้พูดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าพรรคการเมืองสามารถกระทำเรื่องเหล่านั้นได้ ยกเว้น โอเค ถ้าเราเชื่อว่าพรรคการเมืองสามารถกดปุ่มสั่งกระบวนการภายนอกสภาได้อย่างแอบสูตอย่างแบบกดปุ๊บเกิดกระบวนการนั้นปั๊บซึ่งผมไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น โอเคอย่างนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมต้องพักแล้วจริงๆผมเลยเวลาพักมาพอสมควรนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับมีกรณีของผู้ใหญ่ของพรรคนะไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์นะแม้แต่อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาชนนะว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวจะมาไล่รายละเอียดกันนะครับและที่สำคัญยังมีประเด็นของคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะที่มีเกิดการเปรียบเทียบกันอ้าวปปชกับคุณสยามชิดชอบศักดิ์สยามชิดชอบกับปปชกับพรรคประชาชนทำไมมีความต่างกันเหลือเกินในการปฏิบัติพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับยังอยู่คุณท็อปนะฮะแล้วก็ดรมาริกาคุณผู้ชมครับอันนี้ไปที่ประเด็นของอาจารย์ปิยบุตรกันหน่อยนะฮะ ค่ะ อาจารย์ปิยบุตรที่ไปออกรายการของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดารายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอนะครับเมื่อประมาณสัก 2-3 วันก่อนนะมีหลากหลายประเด็นนะครับแต่เอาหัวใจสำคัญของประเด็นที่อาจารย์ปิยบุตรพูดนะฮะคุณผู้ชมประเด็นแรก เขาบอกว่าตัดสินใจพลาดเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลอาจารย์ปิยบุตรมองว่าในช่วงที่การเมืองถึงทางตันเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยควรตัดสินใจเข้าร่วมเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแลกกับการคุมกระทรวงสำคัญยกตัวอย่างเช่น กระทรวงมหาดไทย ซึ่งจะทำให้มีอำนาจต่อรองในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและบริหารประเทศ ดีกว่าปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามกลุ่มอำนาจไปทั้งหมดอันนี้เอางี้อาจารย์ปิยบุตรก็เปรียบเสมือนเป็น ผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคอีกคนหนึ่งเนาะต้องพูดอย่างนี้นะครับออกมาวิจารณ์แบบนี้แบบตรงๆเลย
คุณติ่งมองในประเด็นนี้เหมือน ไม่มองอะไรเลย ก็คืออำนาจของคุณปิยบุตรก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณก็คือจิตวิญญาณแต่ไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการก็ยากหน่อย แต่แกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าจริงๆเขาควรจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่ปล่อยให้ภูมิใจไทยมา ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ดรมริกาก็พูดกับพี่ทินมาเสมอเลยตั้งแต่ตอนนู้นน่ะว่าเฮ้ยทำไมพวกเธอปล่อยทำไมฉันยังคุยกับโรมอยู่เลยยังคุยกับไหมเลยว่าเฮ้ยก็ลุยไปสิก็เป็นรัฐมนตรีคลังไปดิถ้าเกิดเป็นว่าการไม่ได้ก็เป็นนู่นเป็นนี่เขามีตั้ง9กระทรวงลุยไปสิตอนนั้นจะปล่อยเฉพาะลำพังเสียหนูทำไมเรายังพูดเลยในวิจารณ์ในทุกๆรัฐบาลในทุกๆช่วงในทุกๆรายการแต่ว่าตอนนั้นเขาตัดสินใจในรูปแบบที่เขาเชื่อมั่นซึ่งไม่มีใครไปขัดขวางความเชื่อมั่นเขาได้เลยน้องๆอ่ะคือเขาเชื่อมั่นว่าเขาไม่ร่วมเดี๋ยวเขาจะมาเป็นรัฐบาลทีเดียวแล้วปรากฏพอหลังเลือกตั้งจะมาเป็นรัฐบาลทีเดียวเป็นยังไงล่ะก็คือจัดตั้งไม่ได้ไม่เหมือนเดิมไงมันไม่ได้มาที่หนึ่งอ่ะมันไม่เหมือนกับตอนที่พิธาอยู่ตอนนั้นคือมาที่หนึ่งเพราะฉะนั้นก็ยังถกเถียงกันได้แล้วชิงกันจัดตั้งได้แต่พอมาที่สองอ่ะมันชิงกันจัดตั้งยากมากเลยอ่ะมันยากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นแปลว่าสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรพูดเนี่ยว่าเฮ้ยทำไมตอนที่จัดตั้งรัฐบาลอ่ะทำไมไม่ทำแล้วพอรอบที่สองนี้ทำไมไม่ชิงกันจัดตั้งรัฐบาลไอ้นี่ฉันเข้าใจได้มันชิงไม่ได้เพราะมันไม่มีคนมาร่วมเพราะว่าตอนนั้นมันมีสวตอนนั้นมันมีสวด้วยแล้วก็มาตอนที่2ก็คือก๊อก2ที่บอกว่าที่คุณอนุทินมาเป็นนายกรอบแรกเนี่ยอันเนี้ยจังหวะนั้นน่ะมันใช่ที่สุดเลยควรจะมาเป็นตรงนั้นแล้วมันคือถือว่ามันจะเห็นหมู่เห็นจ่าเลยแต่ปรากฏว่าเขาจังหวะนั้นน่ะมันพลาดไปเขาเรียกว่าการตัดสินใจเขาก็เชื่อมั่นของเขานี่แหละแต่ว่าขณะเดียวกันสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรพูดเนี่ยมันก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอ่ะพอมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ต้องเขาเรียกว่าคือต้องดูข้อเท็จจริงแล้วอีกอย่างหนึ่งต้องลุ้นเรื่อง 44 นี้ก่อนแต่จริงๆแล้วพรรคนี้เนี่ยต่อให้มีเรื่องเกี่ยวกับ 44 สสตอนนี้เหลือ 10 สสที่อยู่ในนั้นเขาก็มีแถวต่อไปอยู่ดีคือน้องๆรุ่นนี้เนี่ยในพรรคเนี่ยมันมีคือพี่มลี่รู้จักหลายคนเขาใช้ได้จริงๆเหมือนอาจารย์ท็อปอะไรต่างเขาก็ใช้ได้แต่ว่ามันมีเรื่องอยู่ 2-3 เรื่องเท่านั้นที่มันฝ่าดงเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติไปไม่ได้โอเคเราเข้าใจตรงกันในเรื่องนี้งั้นก่อนที่ผมจะกลับไปที่คุณท็อปนะฮะดร.มาริกามองว่าถ้าสมมติเกิดวันนั้นตัดสินใจร่วมอย่างที่อาจารย์ปิยบุตรบอกเนี่ยคุณควรจะตัดสินใจร่วมแล้วเป็นรัฐบาลเอากระทรวงสำคัญคุณต่อรองได้นี่เพราะคุณพรรคสิ่งเดียวคุณคิดว่าการเมืองหน้าการเมืองจะเปลี่ยนไปไหมวันนี้หน้าการเมืองเปลี่ยนและเขาจะมีวุฒิภาวะมากขึ้นแล้วเขาอาจจะได้สสเยอะกว่าภูมิใจไทยแล้วอื่นๆเขาอาจจะได้เพิ่มคือแปลว่าเขาจะมาสูสีอะแล้วเขาสามารถที่จะเบียดการจัดตั้งรัฐบาลได้คือเราไม่ได้ว่าเชียร์เขาหรืออะไรนะแต่หมายความว่ามันจะมีลักษณะที่ว่าทำให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้สึกว่าได้เห็นสักทีหนึ่งหมู่จ่าลองคือไม่ใช่ว่าให้ลองบริหารแต่ว่าลองบริหารจัดการแล้วจะรู้ว่าความรับผิดชอบเป็นอย่างไรแล้วบางทีเนี่ยบางเรื่องเขาอาจจะทำได้ดีกว่าและบางเรื่องเนี่ยเขาอาจจะแบบถูกมอนิเตอร์จากฝ่ายความมั่นคงหน่อยแต่ขณะเดียวกันเขาก็จะการถูกคนที่พี่มริมองว่าคนที่ถูกมอนิเตอร์โดยการบริหารอำนาจรัฐเนี่ยมันจะทำให้ไม่เบ็ดเสร็จคือแปลว่าประชาชนยังมอนิเตอร์ได้แต่ถ้าเกิดใครก็ตามแต่ถืออำนาจบริหารโดยเบ็ดเสร็จแล้วมีสภาเนี่ยนะครับเป็นแบบเขาเรียกว่าองค์คพยพในการฝักถั่วยกมือให้อย่างเดียวอ่ะมันจะทำให้อำนาจบริหารนั้นเนี่ยมีปัญหาดังนั้นเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยจริงๆถ้าเกิดมาเป็นมาบริหารมันก็ทำให้ถูกมอนิเตอร์จากประชาชนและจากพรรคความมั่นคงอยู่แล้วโอเคคุณท็อปเห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรพูดไหมแล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณมาริกาพูดไหมจริงๆ ก่อนจะไปถึงวันที่มีการตัดสินใจว่าจะทำแบบไหนเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ของมันอย่างแรกเนี่ยก่อนที่จะเกิดการต้องมาจับขั้วตั้งรัฐบาลกันใหม่ หลังจากคุณแพทองธารหลุดจากตำแหน่งเนี่ยเราเคยประกาศไปแล้วว่าเราจะไม่เข้าร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไม่รู้ว่าเราควรจะพูดคำนั้นณวันนั้นหรือไม่แต่สำหรับผมที่เป็นนักการเมืองที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยผมคิดว่าสัจจะวาจาเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการเห็นจากนักการเมืองเมื่อเราประกาศไปแล้วผมจะไม่มาพูดทีหลังว่าขอตบัดสัตว์เพื่อชาติหรือขอเสียสัตว์เพื่อชาติเราเห็นประวัติศาสตร์เหล่านั้นมาแล้วในเมื่อเราประกาศอย่างไรไปแล้ววันที่เราจำเป็นต้องทำการเลือกเนี่ยเรามีทางเลือกอยู่กี่ทางเลือกที่มีก็คือยกมือให้กับทางพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลต่อในวันที่มีวิกฤตศรัทธาเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาหรือมีการเปลี่ยนให้กับไปยกมือให้กับทางภูมิใจไทยหรือไม่ยกมือให้ใครเลยแล้วก็ปล่อยให้2ชื่อนั้นตกแล้วเสนอใหม่ไม่ได้แล้วเป็นชื่อถัดไปมันมีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทางหรอกครับแล้วเราก็ผ่านการพูดคุยกันไม่น่าจะต่ำกว่า8ชั่วโมงหลายๆวันเข้าใจประเด็นนั้นเพราะผมก็ติดตามประเด็นนั้นตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ตอนนี้คำถามมันเกิดขึ้นว่าแล้วทำไมไม่ไปร่วมรัฐบาลณตอนนั้นอาจารย์ปิยบุตรบอกคุณควรจะไปร่วมรัฐบาล
อันนี้คือกลายเป็นว่าโอเค ผมเข้าใจคุณท็อปแล้วทุกคนของพรรคประชาชนก็พูดเหมือนกันว่าเราเคยพูดว่าเราจะไม่ร่วมรัฐบาลถูกต้องไหมฮะแต่โอกาสทองมันมาตรงนั้นแล้ว ว่าเฮ้ยเอาแหละเข้าใจนะว่าเคยพูด แต่อาจารย์ปิยบุตรผมบอกนะครับมันเป็นโอกาสของคุณในการที่จะมาร่วมรัฐบาลนะตอนนั้น ถ้าย้อนเวลากลับมาได้ คุณคิดว่ายังคนร่วมไหมคนร่วมไหม หลังจากผ่านการพูดคุยไปแล้ว ถ้าเกิดเราไม่มีการประกาศไว้ก่อน ว่าเราจะไม่ร่วมรัฐบาลในสภาชุดนี้ ผมว่าการพูดคุยในหัวข้อของการร่วมรัฐบาลเนี่ยเปิดกว้างกว่านี้ โอเค แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราประกาศต่อประชาชนไปแล้วว่านี่คือสิ่งที่สัจจวาจาของนักการเมืองต่อประชาชนนะครับเมื่อเราประกาศไปแล้ว แล้วเราก็ต้องเลือกว่าจะตบัดสัตว์หรือว่าจะทำตาม มันเปรียบเทียบกันก็คือเหมือนกรณีนี้กับกรณีมาตรา1 1 2พอคุณประกาศไปแล้วว่าคุณเนี่ยจะแก้1 1 2มวลชนคุณก็ทราบว่าคุณจะแก้1 1 2พอคุณมาเห็นว่าพอเข้าสภาไปหรือว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ว่าเฮ้ยประเทศวิกฤตเว้ยเพราะว่ามันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเว้ยแต่คุณก็ไม่ถอย เพราะอะไรนั่นเนี่ยพอตัดกลับไปที่กรณีการจัดตั้งรัฐบาล คุณประกาศไปแล้ว ว่าไม่ร่วม เสร็จปุ๊บทั้งที่ตอนนั้นมันวิกฤตมันหาตัวเลือกไม่ได้เนกอะไหมคือตอนนั้นน่ะคือระหว่างพูดตรงๆ ระหว่างแพทองทานกับอนุทินเนี่ยประชาชนซีกหนึ่งส่วนหนึ่งและจำนวนหนึ่งมากๆเนี่ยฉันก็ไม่ได้อยากได้ทั้งคู่เนี่ยนะแต่ขณะเดียวกันทำไมเธอไม่เข้าไปเพื่อที่จะวิกฤตนั้นอ่ะทำไมคุณไม่ตัดสินใจเขาเรียกว่าพอคุณเจอ2เหตุการณ์นี้มันทำให้ประชาชนตกผลึกอย่างฉันเนี่ยนั่งมอนิเตอร์อยู่มันทำให้เห็นว่าวุฒิภาวะและความเด็ดขาดในภาวะวิกฤตเนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประเทศชาติมีภาวะวิกฤตเนี่ยมันจะใช้คุณทำงานบริหารได้ไหมนี่ไงคือประชาชนมอนิเตอร์อยู่คือนักการเมืองเนี่ยมันจะมีภาวะวิกฤตในการที่จะต้องตัดสินใจอยู่ 2-3 เรื่องในการที่จะนำประเทศชาตินำประชาชนนำภาวะวิกฤตและประเทศเราถามว่ามีภาวะวิกฤตนะช่วงตั้งแต่มีพรรคพวกเรามาเนี่ยรวมทั้งวิกฤตของเศรษฐกิจด้วยรวมทั้งปัจจุบันก็วิกฤตนะวิกฤตจนกระทั่งวันนี้รัฐมนตรีคนไหนเนี่ยเราก็ไม่มีความหวังกับเนี่ยเราก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยมันทำไมไม่มีตัวเขาแบบตัวเด่นๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าประชาชนเขาเห็นอยู่ว่าคุณจะมีภาวะเฉียบขาดในการที่จะตัดสินใจในภาวะวิกฤตอย่างไรแต่ก็เข้าใจเขาบอกว่าให้เราก็ต้องถือสัจจะนึกออกป่ะเราพูดยังไงไปแล้ว ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่านักการเมืองปลิ้นป้อนเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็มาอ้างว่าต้องตบัดสัตว์เพื่อขอตอบตรงนี้ก่อนแล้วกันขอตอบตรงนี้ก่อนแล้วกันผมเชื่อว่าคุณมาริกาเคยผ่านชีวิตการเป็นนักการเมืองอยู่ในพรรคที่เน้นเรื่องการเมืองสุจริตผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศไทยต้องการนักการเมืองและพรรคการเมืองที่คำไหนคำนั้นอันนี้คือข้อแรกเป็นความรู้สึกก้นบึ้งหัวใจของผมไม่ว่าจะต้องเผชิญกับคลื่นลมแบบใดก็ตามการยึดมั่นสัจจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนักการเมืองและเราจะเป็นแบบนั้นและเราเป็นแบบนั้นอยู่ข้อที่2ถ้าเราข้อที่2ใช่ไหมคุณครับทดไว้ในใจ เพราะอะไรรู้ไหมถ้าผมไม่หยุดโฆษณาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมจะเดือดร้อนมาก ข้อที่ 2 ฟังไว้คุณผู้ชมผมอยากรู้เหลือเกินแล้วเดี๋ยวกลับมานะนิดเดียวเราเบรกสั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาฟังข้อที่ 2 จากคุณ หรืออาจจะมีข้อที่ 3 4 5 6ผมไม่รู้นะ ให้คุณอธิบายเต็มที่นะแต่อาจารย์ปิยบุตรไม่ได้หยุดแค่นั้นยังมีอีก 2-3 เรื่องที่อาจารย์ปิยบุตรพูดรวมถึงคุณวิโรจน์ด้วยก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในพรรคเนอะป่ะก็ออกมาพูดแล้วตำหนิพรรคประชาชนและนอกเหนือจากนั้นยังมีประเด็นกรณีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบเขาบอกว่าเนี่ยคุณวิโรจน์บอกเลยนะห่วงรองถ่ายเซลฟี่ทำงานแทนที่จะแบบว่าเอาอุดมการณ์ของพรรคจริงๆพักสักครู่คุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับไปตามครับ I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับคุณท็อปชุติพงศ์นะฮะแล้วก็ดรมาริกานะครับคุณติ่งนะครับไม่ขัดละประเด็นแรกที่บอกที่จะตอบตรงนี้นิดนึงใช่ไหมประเด็นแรกคือจะเขาเรียกว่าจะไม่โกหกประชาชนถูกไหมฮะยังไงคำนั้นนี่คือสัจจะประเด็นต่อมาเลยครับก็นอกจากเป็นนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ต้องมีสัจจะในการที่จะพูดอะไรกับประชาชนและประชาชนเชื่อได้ว่าพรรคนี้จะทำอย่างนั้นข้อที่2ถ้าถามผมวิกฤตขนาดนั้นเราต้องย้อนกลับไปก่อนที่จะมีถึงการเลือกคุณอนุทินผมว่าจริงๆแล้วว่าคุณแพทองทานวันนั้นควรยุบสภาไปก่อนเพราะว่าวิกฤตศรัทธาต่อประชาชนเริ่มขึ้นแล้วในเมื่อไม่มีการยุบสภาเกิดขึ้นและสถานการณ์มันลากยาวมาถึงวันที่พรรคที่ไม่มีแคนดิเดตนายกต้องตัดสินใจเนี่ยมันก็ต้องตัดสินใจโดยยึดกับข้อหนึ่งที่ผมบอกคือมันต้องยึดกับสัจจะที่เราประกาศไว้แต่แรกเว้นเสียแต่ว่าเราจะเลือกว่าเอาละ
ช่างหัวสัจจะมันเราขอทำงานให้ดูว่าเป็นรัฐบาลเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวก็ไปบอกประชาชนว่าไม่เป็นไรนะเรื่องสัจจะว่ากันไปขอใช้แต่ฝีมือในการบริหารมันจะต่างอะไรจากการเมืองที่เราผ่านมา อันนี้คือข้อที่ 2 ข้อที่3เนี่ยผมว่ามององค์คาพยพทั้งหมดในทางการเมืองตอนนี้เนี่ยจนถึงวันนี้ ผมเองก็รู้สึกว่าถ้าเราได้มีโอกาสเป็นรัฐบาลอย่างมีความชอบธรรมเต็มที่ ครับ บนสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับประชาชน นั่นคือความตั้งใจและความคาดหวังที่เราตั้งใจจะให้เกิดขึ้น ครับ เราถึงได้มีการเลือกยกมือให้คุณอนุทินแล้วไม่เข้าร่วมรัฐบาล แต่ก็อย่างที่เห็น ครับ มันไม่ออกมาเป็นอย่างที่ประชาชนคาดหวัง แล้วก็ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังด้วย ดังนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องเติบโตขึ้นและเรียนรู้ว่าการเป็นนักการเมืองที่มีหลักการ มีสัจจะวาจา แล้วก็ยังคงเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นทางเลือกที่เราเลือกและหวังว่าประชาชนจะเลือกเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อเหมือนกัน แล้วก็เราจะพยายามทำงานต่อไปให้ไปถึงวันที่เราได้เป็นรัฐบาลจริงๆฮะ รู้เอานี้ส่วนตัวเลยมองว่าพลาดไหมที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาล คิดว่าอย่างนั้นไหม ผมรู้สึกเหมือนที่พูดทั้งหมดครับว่าเมื่อเราประกาศไปแล้วเราก็ต้องทำตามนั้น ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง ผมเองก็รู้สึกว่าถ้าเกิดวันที่เราเป็นรัฐบาล เราควรเดินหน้าประเทศไปสู่ประเทศที่เป็นยังไง โอเค ประเทศที่มีการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างไรเนี่ยมีคิดไว้ในหัวเป็นนักการเมืองปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าเราต้องคิดว่าเราจะทำประเทศไทยให้ดีขึ้นสำหรับคนตัวเล็กสำหรับคนธรรมดาทั่วไปยังไงคิดครับ แล้วผมก็คิดว่ามันต้องไม่ใช่แค่เป็นรัฐบาล แต่มันต้องเป็นรัฐบาลอย่างที่เราไม่ผิดสัญญากับใคร ไม่ผิดสัญญากับประชาชน และไม่ผิดหลักการของตัวเอง ดังนั้น โอเค เสียได้โอกาสในการเป็นรัฐบาลไหมเสียได้โอกาส แต่ว่าเราจะไม่ใช้ทุกโอกาสโดยไม่เลือกว่าเราต้องทิ้งอะไรไปบ้างครับ โอเค อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าทราบดีว่าหากพรรคตัดสินใจเดินเกมนี้จะต้องเผชิญกับข้อคอรหาอย่างหนักว่าตระบัดสัตว์หรือเปล่าถูกต้องไหมครับ เนื่องจากว่าแกนนำพรรคเคยประกาศแล้วว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลในสภาชุดนี้ในพูดถึงชุดของที่ยกมือให้คุณอนุทินนะครับ แต่อาจารย์ปิยบุตรมองว่าประเด็นนี้สามารถอธิบายกับประชาชนและโหวตเตอร์ให้เข้าใจได้ด้วยเหตุผล 2 ประการ 1. อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าเพื่อรับผิดชอบต่อคะแนนเสียง 14.4 ล้านเสียง ที่ประชาชนเลือกเข้ามา เพื่อหวังให้เข้าไปบริหารประเทศนะครับ 2. สถานการณ์บังคับเพื่อแก้วิกฤตสภา หากพรรคนั่งทับมือไม่ยอมโหวตให้ใครเลยจนสภาไปต่อไม่ได้ ท้ายที่สุดอาจเป็นการเปิดช่องนะให้กับนายพลคนไหนก็ไม่รู้ เข้ามาสวมรอยแย่งอำนาจไป นี่อาจารย์ปิยบุตรพูดถึงขนาดนี้ ดรมาริกาเห็นด้วยไหมครับ คืออธิบายได้อะตระบัดสัตว์ก็อธิบายได้ด้วยสองเหตุผลนี้ คือแกก็วนอยู่ใน อ่ะ ในสิ่งเดิมๆของแกอาจารย์พิยุทธ์แกยังไม่ออกจากตำราแก เอา ก็จะวนอยู่ โอเค ตรงเนี้ยแต่จริง ๆ แล้วพวกบรรดาคณะนี้เนี่ยคณะที่คนละเจนกับอาจารย์ปิยบุตรเนี่ย ครับ ที่อยู่ในพรรคปัจจุบันเนี่ยเขาก็คิดอีกแบบหนึ่ง อืม หรือว่าพวกเนี้ยมันก็จะมีโซลูชันที่ให้เลือกอยู่เรื่อย โอเค ๆ ดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าความคิดเห็นสามารถแสดงกันได้อะแต่ว่าการบริหารจัดการปัจจุบันต่างหากสำคัญ โอเค คือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้แล้วอืม ก็ต้องเรียนรู้กันไปแล้ว ใช่ เติบโตกันไป ส่วนประเด็นที่2นะฮะที่อาจารย์ปิยบุตรพูดกับคุณสรยุทธ์นะฮะคุณผู้ชมครับก็คือสู้ในทางความคิดน้อยเกินไป บอกว่ากรณี 44 สสโดนคดีจริยธรรม พักเอาแต่ต่อสู้ในชั้นศาลด้วยข้อกฎหมาย บอกอย่างนี้นะครับ แต่ไม่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงนะฮะในพื้นที่สาธารณะเพื่ออธิบายความผิดปกติของคดี แต่ปล่อยให้สังคมเนี่ยซึมซับและยอมรับสภาพว่าการถูกยุบหรือถูกตัดสิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ นอกจากนี้นะครับเวลามีวิกฤตเศรษฐกิจหรือพลังงานพักกลับเป็นผู้นำทางความคิดน้อยกว่าพักขนาดเล็กด้วยซ้ำดรมาริกาเห็นด้วยประ ทุก เด็น หมด นี้ เลยทุกหมด แต่ทำไมแกไม่คุยกันเองในพักนะ ไม่ได้คุยกันบ้างหรือเปล่าผม แกจะโพสต์มาทำไมล่ะแกทำไมไม่คุยกันล่ะ ไม่ครอบงำก็เขาไม่อยากจะเข้ามาวุ่นวายไม่เกี่ยวไงก็คือพักก็ตัดสินใจพักไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกข้อหาว่าเรามาครอบงำพักอีกไง คุยกันไม่ได้เหรอโทรศัพท์ปรึกษาหารืออะไรเงี้ย มันก็ครอบงำไงถ้าเป็น อ๋ อ อย่าง เหรอ นั้น อ๋อ า อันนี้แสดงออกทางสาธารณะ ให้ทราบกันทั่วไปเลย อ่ะเห็นด้วยประเด็นนี้ไหมกับอาจารย์ปิยบุตร เรื่องต่อสู้ทางความคิดน้อยไปทำงานรูทีนมากไปที่อาจารย์ปิยบุตรพูด ประมาณ แล้ว นั้นประมาณนั้น ผมคิดว่าเราต้องทำให้ดีกว่านี้ในทุกวันในทุกประเด็นที่มีคำวิจารณ์จากสังคม อาจารย์ปิยบุตรก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ให้ความเห็นในฐานะที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคคือแกไม่เคยเข้ามาประชุมอยู่ใน โอเค ที่ประชุมที่พวกผมอยู่อะเนาะว่ามาบอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ วิสัยของพรรคเนี่ยคนที่เคยทำงานกับพรรคมาเนี่ยบางคนก็ออกมาให้คอมเมนต์ที่ดีบางคนออกมาวิจารณ์พรรคเป็นเรื่องปกติของพรรคเปิด อันนี้คือกระบวนการแรกที่ต้องอธิบาย ส่วนเรื่องว่าเห็นด้วยหรือไม่เนี่ยผมเห็นด้วยกับอาจารย์ปิยบุตรในหลาย ๆ ส่วนที่อาจารย์พูดถึง เห็นด้วยที่ว่าเนี่ยในพรรคเราก็ต้องคุยกัน ว่าจะทำอย่างไรให้มันดีขึ้นได้ทั้งแง่งานปักตรงทางความคิด
แล้วก็ในแง่ของการทำงานพื้นที่และการทำงานภายในพรรคด้วย ไม่ใช่ทำแบบรูทีนไปวันๆผมเชื่อว่าพรรคก็พยายามทำอยู่แต่อาจจะยังออกมาไม่ดีพอ เพราะถ้าทำได้ดีแล้วคงไม่โดนตั้งคำถามอันนี้พูดกันตรงๆเนาะแล้วก็คิดว่าพรรคเองเนี่ยหลังจากผ่านการประชุมครั้งนี้ก็คงจะรับเอาฟีดแบ็กและความเห็นจากประชาชนที่ยังคงคาดหวังกับการเมืองแบบของเรา ไปพัฒนาให้ดีขึ้นคือหลังจากยุคอนาคตใหม่เป็นต้นมา เรายังไม่มีการปักธงทางความคิดเพิ่มเติม หรือมีการย้ำว่าความไม่เป็นธรรมทางโครงสร้าง และกฎหมายในประเทศนี้ยังมีหลายเรื่องที่ยังไม่ถูกแก้ไข แม้จะมีการแก้ไขผ่านกลไกกฎหมายกลไกสภาไปแล้วบางเรื่อง แต่ก็ยังอีกหลายเรื่องที่เราต้องมาคุยกันว่าทำไมเราไม่สื่อสารเรื่องนี้และรณรงค์ให้กับสังคม แต่ก็นั่นแหละเราไปรณรงค์อาจจะโดนเข้าข้อหาว่าอะไรนะมีการไปทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าอีกคือถ้าฟังอาจารย์น่ะเราก็จะเข้าใจได้เลยว่าหมวดของพรรคปัจจุบันนี้เนี่ยทางน้องๆเนี่ยเขาก็จะคิดแต่เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายโครงสร้างประเทศเรื่องพวกนั้นแต่หารู้ไม่ว่าในช่วงเวลาที่น้องๆมาไม่รู้กี่พักแล้วเนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยวิกฤตมันเกิดขึ้นหลายวิกฤตเหลือเกินแต่คุณไม่ได้แสดงภาวะในการที่จะเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาวิกฤตนั้นๆได้อย่างนะคะสมเหตุสมผล อย่างเช่นกรณีวิกฤตน้ำมันมีอินฟลูเอนเซอร์ต่างหากมีพิธีกรต่างหากและมีคนต่างหากนักวิชาการต่างหากที่ลุกขึ้นมา call out เรียกร้องให้รัฐบาลแก้1 2 3 4 call out รวมทั้งต่อว่ารองนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปว่าประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าอะไรต่างๆแต่เห็นจะความเคลื่อนไหวจากพรรคน้อยมากอย่างที่อาจารย์ปิยบุตรพูดถูกแล้วเพราะอะไรคือจริงๆแล้วคุณเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นคนพูดแทนประชาชนแต่พอประชาชนเห็นคุณไม่พูดแต่คุณหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างประเทศเรื่องกฎหมายเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องแก้นี่แต่ปรากฏว่าพอวิกฤตมา3วิกฤตละคุณก็ยังไม่แก้สักวิกฤตเลยวิธีแก้คือทำอย่างไรคุณเป็นประธานกรรมาธิการทั้งหมดที่จะต้องแก้พวกนี้ออกมาพูดคุณต้องคือเขาเป็นประธานกรรมาธิการทั้งความมั่นคงประธานกรรมาธิการทั้งตอนนั้นทั้งตำรวจกรรมาธิการทั้งด้านเศรษฐกิจพลังงานคือประธานกรรมาธิการทุกชุดเลยอ่ะที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตประเทศชาติอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าโซลูชันที่จะต้องออกมาจากกรรมาธิการเนี่ยมันย่อมได้มากกว่าคนอื่นแล้วก็เสนอไม่ใช่เสนอเฉพาะยืนพูดในสภาสั้นๆเร็วๆได้ไหมครับขอนิดเดียวกรรมาธิการตำรวจไม่ใช่ของเราของพรรคประชาธิปัตย์กรรมาธิการความมั่นคงผมนั่งอยู่ในนั้นแล้วก็ตอนนั้นยังไม่เกิดวิกฤตน้ำมันพอเกิดวิกฤตน้ำมันเสร็จปุ๊บยังไม่มีการตั้งประธานกรรมาธิการชุดใหม่ขึ้นมาแล้วก็เมื่อวานคุณรังสิมันต์โรมเพิ่งตั้งกระทู้สดถามรัฐบาลไปว่าตกลงเสียตือที่เป็นคนที่เป็นลูกหนี้ของคุณพิพัฒน์มีการขยับมีการถามแล้วว่าคุณเอกนัทจะจับไอ้โม่งที่อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยใช่หรือไม่พรรคเราใช้ทุกวาระในทางสังคมเพื่อผลักดันแล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ดีพอเราจะผลักดันต่อไปเรื่อยแต่ไม่ใช่ไม่ทำอันนี้ผมต้องค้านเลยอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเราไปสแกน QR Code ให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงนะครับวันนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะไม่ได้เรียกคุณท็อปมาเพื่อที่จะมาถล่มอะไรทั้งสิ้นนะแต่มันสืบเนื่องมาจาก40คดี44 สสเราก็เลยมาพูดคุยกันก็เลยหยิบยกสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรพูดและสิ่งที่คุณวิโรจน์พูดด้วยบอกว่าทำตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วนะฮะน้องๆในพรรคนะฮะควรจะต้องปรับปรุงตัวเองนะครับเดี๋ยวไปต่อรวมถึงคุณศักดิ์สยามชิดชอบด้วยนะครับสงสัยกับการทำหน้าที่ของปปชแล้วเดี๋ยวผมจะไล่รายละเอียดให้ฟังนะฮะว่าตกลงเนี่ยแปลว่าอะไรที่ปปชพูดนะครับในกรณีของคุณศักดิ์สยามขอบคุณทั้งสองท่านในทีวีก่อนครับสวัสดีครับเจอกันในออนไลน์ผมไม่เถียงครับสวัสดีครับเลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นกลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับทั้งสองท่านนะฮะคุณผู้ชมครับดร.มาริกาบุญมีประตูบุญมีตระกูลบุญมีประตูบุญมีประตูแล้วบุญมีประตูแล้วหนึ่งพี่จะดมก่อนนิดโอ้ยตายแล้วรีบไปไหนเนี่ยขออภัยฮะดร.มาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขด้วยอย่าลืมนามสกุลของสามีใช่เดี๋ยวสามีจะโกรธเอาเป็นฝรั่งเศสมีชื่อกลางและมีชื่อ last name อ๋อใช่ middle name and last name middle name and last name เนี่ย middle name and last name first name middle name last name นะฮะนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะครับดร.มาริกานะฮะส่วนอีกท่านหนึ่งครับเป็นอดีตสสพรรคประชาชนและนักวิเคราะห์การเมืองอิสระใช่อันหลังนี่คือมาที่หลังเนาะก็ต้องมาเป็นเพราะรอบนี้เข้าสภาไม่ได้ไงตอนนี้เข้าสภาได้ก็เลยเป็นนักแต่ตอนนี้อาจารย์เขาก็ยังลงพื้นที่และทำอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเนี่ยไปตั้งมูลนิธิแล้วเนี่ยคุณท็อปชุติพงศ์พิภพพินโยนะฮะวิเคราะห์กันคุณผู้ชมครับแน่นอนเรื่องราวทั้งหมดที่สนทนากันเกิดขึ้นจากคดี44 สสของพรรค
อดีตพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ตอนนี้ 10 สสที่เป็นพรรคประชาชน ค่ะ และแน่นอนศาลฎีกาทวนกันสั้นๆนิดเดียวครับคุณผู้ชมสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับศาลฎีกาก็ประทับรับฟ้องคดีนี้นะฮะที่ปปชยื่นมา แต่ไม่มีการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ค่ะ เพราะฉะนั้นยังปฏิบัติหน้าที่กันต่อไป เราก็เลยวิเคราะห์กันเพิ่มเติมยาวกันมานะฮะจนถึงอาจารย์ปิยบุตรนะฮะว่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพรรคซึ่งในมุมหนึ่งนะฮะดร.มาริกาก็บอกอ้าวแล้วในพรรคทำไมไม่คุยกันเองอ่ะไหนท่านอาจารย์ปิยบุตรก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะเป็นผู้นำจิตวิญญาณท่านหนึ่งนะคุณท็อปก็บอกก็นี่ไงทำให้เห็นไงว่าไม่มีการครอบงำพรรคเพราะไม่งั้นกลายเป็นมันมาครอบงำพรรคหรือเปล่า นะครับคุณผู้ชมครับเอาแหละยังมีอีก 2-3 ประเด็นที่จะพูดคุยนะกันเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะไปที่ประเด็นของคุณศักดิ์สยาม ค่ะ ประเด็นคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับต้องทำความเข้าใจมันใช้สกิลในการทำความเข้าใจว่าปปชหมายถึงอะไร ใช่ใช่เข้าใจ แต่เราจะพยายามอธิบายให้ฟัง อ่ะ โดยจะมีทั้งสองท่านช่วยผม โดยมีพี่ทินเป็นหลักนี่แห ใน ละ การอธิบาย เพราะ ให้ แปด เข้า หน้า ใจว่าแปล ห้าหน้า ว่าอะไร แปดหน้าบางคนยังอ่านฉันยังไม่เข้าใจเลย 5 หน้า มันยากนะ คือมันลักษณะคือการอธิบายคือตอนที่ไม่เอาไปฟ้องเนี่ยคือเขาอาจจะเข้าใจง่าย ๆ แต่อีตอนคุณต้องอธิบายเนี่ยขนาดฉันยังไม่เข้าใจเลยอะมันดูมีมาตรฐานที่ใช่ฉันบอกเลยว่ามีมาตรฐานที่แตกต่าง เราไม่ได้พูดถึงปปชนะไม่ได้พูดถึงศาลนะ คืออย่างไรก็ตามแต่จริง ๆ แล้วความคิดของฉันน่ะ กรณีศักดิ์สยามอ่ะ ปปชต้องส่งศาลคือให้มันไปยุติที่กระบวนการยุติธรรมตัดสิน ตัวเองเป็นแค่พนักงานสอบสวน ครับ จะมาทำตัวเป็นตำรวจที่เป็นกองสอบสวนใครมานั่งแล้วไม่ส่งฟ้องเนี่ยมันไม่ได้ เธอเชื่อไหมว่าแม้ไม่ส่งไปฟ้องเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องมีคนหยิบเรื่องนี้ไปฟ้องเอง แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะปปชเสี่ยงโดนด้วยเองนะ ถูกต้องดังนั้นมันต้อง ตอน ทำ เนี้ ให้ ย จบคือเอาออกจากตัวไปแล้วก็ส่งไปจะผิดหรือจะถูกมันเป็นเรื่องของศาลเดี๋ยวศาลท่านก็ตัดสินเองถ้าถูกก็คือถูกไง ก็พยานหลักฐานต่างๆ ก็ว่ากันไปสิ ถูก ก็ไปสู้ใช่ไหมฮะถูกต้องไหมฮะ ไม่ควรที่จะทำตัวเป็นนะคะองค์กรที่ทำให้ประชาชนไปสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่ของเรา ซึ่งเรื่องเนี้ยยกคำร้องไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ค่ะ แล้วก็เงียบไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็มา ค่ะ เพิ่งมาโผล่ตอนนี้บอกอ้าวอ๋อเหรอไม่ส่งฟ้องท่านเหรอ คือฉันบอกได้เลย และขณะเดียวกันสมมุติอีกนะถ้าสมมุติอีกเฉยๆถ้าสมมุติอีก อ่า ขนาดเนี้ยยังมีเป็นลักษณะที่ถูกตั้งข้อคอรหาละ อ่า จากนั้นปุ๊บสมมุติเฉยๆว่าพ้นมนทินเอามาเป็นรัฐมนตรี นี่ยิ่งสยองกว่าเดิมอีกสมมุติ โอเค ผมอะตั้งเป้าว่าวันเราคุยเรื่องของคุณศักดิ์สยามเนี่ยไว้อีกช่วงหนึ่งเพราะว่ายังมีประเด็นของอาจารย์ปิยบุตรกับอาจารย์วิโรจน์ ครับ ลัคนาดิศร อันนี้คือหาลือแล้วใช่ไหม อันนี้จะเอาให้หมดก่อน หาลือ ตรงนี้ให้หมดแล้วเราจะไปศักดิ์สยามหรือว่าไม่เป็นไร เพราะยังไงคุณท็อปบอกกูก็โดนหนักแล้วเอางี้ โอ้ไม่เป็นไร เป็นนักการเมืองมันต้องพร้อมตอบ หรือศักดิ์สยามเอางี้เอาประเด็นคุณศักดิ์สยามไหนๆเปิดมาแล้วเอาประเด็นคุณศักดิ์สยามเลย ได้ คุณผู้ชมจะได้เคลียร์กันไปเลยจะได้ ท่าน ประเด็น ท่านผู้ชมเองก็ถามฉันเยอะมากเหมือนกันว่าเฮ้ยคุยในเรื่องนี้มันยังไงข้อกฎหมายมันยังไงเฮ้ยมันแปลกๆนะเฮ้ยมันยังไง คือคนก็ยิ่งสงสัยในความรัฐบาลอีกมากยิ่งขึ้น และความสองมาตรฐานเนี่ยในขั้นตอนปปชนะปปชเราวิจารณ์ได้นะท่านผู้ชมแต่ศาลน่ะเราวิจารณ์ไม่ได้ แต่ปปชวิจารณ์ได้เพราะเป็นขั้นตอนพนักงานสอบสวน ถ้าเกิดคุณเก็บอะไรไว้แล้วคุณเนี่ยปล่อยอะไรไปแล้วคุณไม่ปล่อยอะไรไป อันเนี้ยวิจารณ์ได้ เพราะฉะนั้นปปชเนี่ยสร้างสองมาตรฐานหรือไม่เนี่ยอันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องที่ตอนเนี้ยประชาชนกำลังแบบคุย เขา เรื่องนี้ ตั้ อง ย่างหนัก คำ มา ถาก มอย่างหนัก เพราะว่าเขามาเปรียบเทียบกับ 44 สสนี่ไง อ่า ครับ ถูกต้องไหมแล้วทำไมกรณีของ 40 สสปปชถึงยื่นส่ง ถึงได้ fast track ขนาดนั้น ฟาสต์แทร็กส่งให้ศาล อ่า ฎีกาท่านพิจารณาถูกต้องไหมแล้วท่านก็พิจารณาประทับรับฟ้องแต่ไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ถามแบบภาษาชาวบ้านแล้วกันครับ ว่าที่มาของปปชมาจากไหน นี่คำถามนิดนึง โอเค ที่มาปปชมาจากไหน ปปชเป็นองค์กรอิสระที่มาจากการตั้งสวตั้งโดยสวสวชุดนี้ที่มาจากไหนมาการโหวตจากการโหวตเลือกกันเอง และยังมีข้อคอรหาอยู่ว่าเป็นสวที่มีสีใช่หรือไม่ สายนู่นสายนี้อ่ะ ซึ่งสวที่มีสีไปตรงกับสีพรรคการเมืองพรรคไหนที่เป็นรัฐบาลใช่หรือไม่ นั่น อันเนี้ยถามแบบภาษาชาวบ้านเลย ถ้าเกิดจะไล่ตอบตามภาษาชาวบ้าน ก็เริ่มตอบจากปปชเลยดีแค่ว่าเรามีความบริสุทธิ์ใจ เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสวที่อาจจะมีสี สวก็บอกว่าเราก็ไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองก็ได้ แต่ผมอยู่ในสภาตอนประชุมรัฐสภาเนี่ยผมนั่งฟังอยู่เลยนะ ฟังว่า สวบางคนนะ ฮะ ชื่อย่ออ่าง อันนะ ชื่อย่ออ่าง อ่างไหนก็ไม่รู้ เขาพูดในสภาว่า สวมีสีตรงกับพรรคการเมืองแล้วมันผิดตรงไหน เราสีนี้แหละเขาพูดในสภาเลยคาหูผมเลยผมก็ไม่เป็นไรผมเซฟฟุตเทจนั้นไว้แล้วเผื่อจำเป็นต้องใช้กับอะไรบางอย่าง จริง พูดอย่างนี้เหรอเขาพูดอย่างนี้เลย ใช่ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า
การเป็นนักการเมืองหรือการเป็นองค์กรที่กินภาษีประชาชนเนี่ยอย่างแรกถ้าเกิดทำให้ประชาชนตั้งข้อสงสัยว่าไม่ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีนิติรัฐนิติธรรมเป็นกลางเสมอภาคเท่าเทียมกับทุกคนเนี่ยคนก็จะเริ่มรู้สึกว่าประเทศนี้ยังเป็นของเราอย่างเท่าเทียมใช่หรือไม่ไอ้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นในใจประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนจากฝากใดก็ตาม โอเค เพราะเราเป็นประเทศนิติรัฐนิติธรรมทีเนี้ยพอ ที่คุณชี้เรื่องเนี้ยที่มาที่ไปของปปชชี้เรื่องนี้เพื่อที่จะอธิบายว่า อธิบายว่าคนเขาตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้ และคนที่ถูกตั้งข้อสงสัยควรจะออกมาตอบนะว่าเพราะอะไรจึงมีกระบวนการที่2มาตรฐานอย่างนี้ ผมไม่อยากให้เกิด2มาตรฐาน อันนี้คือถือว่า2มาตรฐานชัดเจนถูกต้องไหม ตั้งข้อสงสัยได้ โอเค เราตั้งข้อสงสัยได้ทุกคนประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยว่ากระบวนการนี้บางอันทำไมเร็วบางอันทำไมช้า ไม่ใช่แค่ต้องเทียบกับพวกผมก็ได้ไม่ต้องเทียบกับเคสสสพรรคก้าวไกลตอนนั้นก็ได้เคสของนักการเมืองของภูมิใจไทยหลายๆคนเนี่ยโดนชะลอเยอะมากเลยนะครับมีเคสสสคนหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยที่โดนร้องเข้าไปในปปชว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ามีการทุจริตบลาบลาปีจะ2 ปีแล้วยังไม่ทำอะไรเลยหรือ เอกสารเยอะ เยอะกว่า44 สสอีกเหรอครับนี่คนเดียวนะแล้วเอกสารหลักฐานน่ะค่อนข้างสมบูรณ์พร้อมเลยนะว่ามีการเป็นเรื่องงบประมาณถ้าผมจะเป็นเรื่องการเซ็นเบิกอะไรบางอย่าง ไม่รู้ผมแค่ถามเฉย ผมก็ยก ๆ เคส ต้อง ให้ ให้ ดู ต้องให้ความเป็นธรรมกับปปชก็ต้องไปถามปปชว่าทำไมเคสนี้นานเหลือเกิน ปปชมีสิทธิ์ให้ความเป็นธรรมตัวเองด้วยการแถลงครับทำไมปปชเขาเลือกที่จะปล่อยให้ทุกอย่างมันดูแบ เขา บ ปล่อยเอกสารออกมาเท่าไหร่นะกี่หน้าห้าหน้า หมายถึงว่ากรณีของคุณศักดิ์สยาม ใช่ 5 หน้า ใช่ ใช่ไหม5 หน้านะทีมงาน5 หน้าใช่ไหมจู5 หน้าป่ะผมจะถามคุณนะ5 หน้านะ 5 หน้าแล้วเป็น 5 หน้าที่ผมอ่านแล้วผมก็แบบเหมือนเขาชี้ว่ามีเจตนากับไม่มีเจตนา โดยไม่อธิบายให้ละเอียดว่าการมีหรือไม่มีเจตนามันวัดยังไงมันวัดคำว่าเจตนา คุณ ยังไงก่อน สรุปนี้ เอาอย่าง เอ นี้ อ เป็นยังไง เอางี้ คุณสรุ เอา ป งี้ นี้อ่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องไล่ข้อมูลนิดนึงนะเพราะมันงงคือผมก็พยายามจะเข้าใจในสิ่งที่ท่านแถลง ไม่มีเจตนาในการปกปิด อย่าใช้คำว่าแถลงเลยชี้แจงผ่านกระดาษดีกว่า อ่ะ เพราะแถลงมันต้องเหมือนมานั่งแล้วก็อ่านคำแถลงแล้วมี ชี้แจงผ่านถูกต้องไหมครับ place release เอาอย่างงี้ คือมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอฮะ มัน5 หน้าแล้วอ่านแล้วก็งง รายละเอียดของคดีคุณผู้ชม เราต้องรู้จุดเริ่มต้นก่อนเพราะไม่งั้นเราจะงง จุดเริ่มต้นนะสั้นๆนิดเดียวผมพยายามจะทำให้เร็วที่สุดนะครับจุดเริ่มต้นก็คือการก่อตั้งและการโอนหุ้นก่อน อันนี้เป็นข้อมูลที่สามารถเสิร์ชหาได้มันอยู่ในข่าวอยู่ในสื่อแล้วเราก็ทีมงานของผมทำงานได้ยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะน้องจูนี่นะฮะทำข้อมูลมาให้ผมนี่นะครับปี 2539 คุณศักดิ์สยามเริ่มมีความเกี่ยวโยงกับห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นโดยบริษัทนี้มีตระกูลชิดชอบถือหุ้นอยู่ประมาณ 80%และที่ตั้งของสำนักงานก็คือบ้านของคุณศักดิ์สยามในขณะนั้นก่อนที่จะมีการย้ายสำนักงานไปที่อื่นหลังคุณศักดิ์สยามเนี่ยได้ตำแหน่งถูกต้องไหมครับพอมาวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2561 6 กุมภาพันธ์ 2561 คุณศักดิ์สยามได้โอนหุ้นและเปลี่ยนชื่อทางทะเบียนของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นให้กับนายสอศาลาซึ่งนายสอศาลาคนนี้ก็รับโอนหุ้นมานะครับ ก่อนที่คุณศักดิ์สยามจะเข้าไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับเข้าไปรับตำแหน่งในวันที่ 23 พฤษภาคม 2562 คราวนี้เกิดคำถามครับว่าไอ้นายสอศาลาคนเนี้ยผู้ใดเนาะสอศาลาเนี่ย Who are you คุณคือใครตามรายงานข่าวคือเป็นลูกจ้างของธุรกิจในเครือกงสีตระกูลชิดชอบครับเข้าใจตรงนี้ก่อนนะถูกต้องไหมก็คือเหมือนโอนให้กับลูกจ้างก็คือคนทำงานอะเอาไปให้คุณพอ 9 มีนาคม 2564 ครับสำนักข่าวอิสราเปิดเผยข้อมูลความเชื่อมโยงระหว่างคุณศักดิ์สยามกับบริษัทบุรีเจริญนี่แหละครับซึ่งอิสราตั้งข้อสังเกตว่าแม้จะมีการโอนหุ้นไปแล้วก็คือโอนให้ในายสาวศาลาใช่ไหมแต่ยังใช้ที่อยู่เป็นบ้านของคุณศักดิ์สยามเป็นที่ตั้งของบริษัทก่อนที่จะมีการย้ายที่ตั้งก่อนที่คุณศักดิ์สยามจะเข้ารับตำแหน่งเพียง 23 วันนั่นหมายความว่าก่อนที่คุณศักดิ์สยามจะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพียง 23 วันเนี่ยก่อนหน้านั้น 23 วันถึงได้ย้ายสำนักงานออกจากบ้านของคุณศักดิ์สยามต่อมาครับในวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 คนนี้คุณประกรณ์วุฒิของพรรคก้าวไกลในขณะนั้นใช่ไหมคุณประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลคนนี้แหละฮะที่ยืนพูดในไมค์เนี่ยตามภาพแฟ้มภาพนี้นะครับนำประเด็นซุกหุ้น ซุกหุ้น
นำประเด็นนี้ซุกหุ้นไว้ที่นอมินีมาอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาพร้อมกับแฉข้อมูลว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญ รับงานกระทรวงคมนาคมมูลค่ากว่า1,000 ล้านบาทต่อมา 15 กันยายน 2565 คุณศักดิ์สยามยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปชโดยไม่ได้แจ้งว่าตนเองเนี่ยมีหุ้นในห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญต่อมา 7 กุมภาพันธ์ 2566 สสฝ่ายค้าน 54 คนยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีซุกหุ้นไงยื่นให้ไง ถูกไหมพอศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเสร็จในวันที่ 3 มีนาคม 2566 ใช่ไหมก็สั่งให้คุณศักดิ์สยามชิดชอบหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีชั่วคราว ใช่ ถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ เช่นเดียวกันกับกรณีของ44 สสแต่ศาลท่านไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ของกรณีของคุณศักดิ์สยามให้หยุดปฏิ เพ บัติ ราะเป็น หน้า อำนาจ ที่ บริหารแล้วก็บริษัทนั้นเนี่ยไปเอางานในกระทรวงคมนาคม แล้ว แล้วตัวเขาเป็น รั รั ฐ ฐ ม ม น น ต ต รี รีคมนาคม จึงต้องให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ แมนแล้ว พอศาลรัฐธรรมนูญท่านรับคำร้องเสร็จปุ๊บก็ใช้เวลาไงถูกไหม ค่ะ คำร้องมาก็ดูนู่นดูนี่ดูนั่นศาลท่านครับในวันที่ 17 มกราคมปี 67 ค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 7-1 7 ครับ ต่อ วินิจฉัยให้คุณศักดิ์สยามพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี ค่ะ โดยศาลท่านชี้ว่าเงินที่ใช้ซื้อหุ้นเนี่ยมันยังคงเป็นเงินของคุณศักดิ์สยามครับ อ๋อ แสดงว่าแท้จริงแล้วคุณศักดิ์สยามยังคงเป็นเจ้าของหุ้นตัวจริง อ่า และให้นายสอศาลาคนนี้เนี่ย อ่า ที่เขาบอกว่าเท่ากับถือแทนแล้วนะ ค่ะ ใช่ไหมเท่ากับถือแทนแล้วนะ ค่ะ นอมินีเนี่ยในวันเดียวกัน คุณศักดิ์สยามได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินหลังพ้นตำแหน่งต่อปปช ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ระบุเรื่องของหุ้นลงไป ค่ะ งงไหมถึงตรงนี้ ไม่ คื ง อง นะ คุณผู้ชมงงไหมที่ดูเนี่ยไม่งงนะอธิบายไม่งง ตอนนี้จิ๊กซอว์ตัวเนี้ยคุณผู้ชมไม่งงละ ก็เท่ากับว่าทุกคนรวมทั้งอดีตตุลาการศาลอาจารย์จรัญก็เคยออกมาพูดเมื่อวันสองวันนี้ สรุปไปก็คือว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ยนะขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี เพราะ ตั้งแต่ต้นเลย อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองจะเป็นรัฐมนตรีต่อไปในรัฐบาลใดก็ตาม ไม่ได้เพราะคุณสมบัติไม่มีละอันที่หนึ่งเพราะ 7-1 ตุลาการชี้ขาดว่ามีความผิดว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของหุ้น แล้วปรากฏว่าสิ่งต่อมาคืออคดีซุกหุ้นนี้เท่ากับคุณแจ้งบัญชีเท็จข้อที่หนึ่งกันนะ แจ้งบัญชีเท็จเนี่ยตอนสมัยพลตรีสนั่นถูกเว้นวรรคทางการเมืองไปประมาณเกือบ20 ปีนะอันนี้แจ้งบัญชีเท็จอันที่หนึ่งอันที่สองคือ บริษัทนี้ไปรับงานในกระทรวงคมนาคม1,000 ล้าน 2,000 ล้าน กี่ล้านก็ตาม ข้อที่สองนี้ยังไม่มีใครไปกระทำความผิดนะ เพราะอะไรข้อที่สองนี้จะต้องคดีติดคุกนะ แต่ว่าตรงเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยจะต้องเอาไปแจ้งที่ไหน มันต้องที่ปปชใช่หรือไม่ หรือที่ศาลทุจริตใช่หรือไม่คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกศาลผูกพันทุกองค์กร ดังนั้นณเวลานี้ใครรวมทั้งคุณประกรณ์วุฒิหรือพรรคประชาชน ใครจะเป็นเจ้าภาพ ในการเอาชุดข้อมูลของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ไป 7-1 ไปสู่กระบวนการศาลทุจริต ตอนนี้ยังไม่มีกระบวนการนี้นะ เรามัวแต่มองงมาหลามางงอยู่ตรงนี้นะ เสร็จพอตัดกลับมาที่ปปชนะจบปปชที่ปปชจะมาว่าไม่เอาไปส่งศาลอะมันหมายถึงว่าเขาไม่เอาไปส่งศาลไหนเนี่ยอันเนี้ยหรือถ้าเกิดมีใครสามารถที่จะเอาเรื่องเกี่ยวกับการทับซ้อนของผลประโยชน์อะตอนที่เป็นรัฐมนตรีอะใครจะเป็นผู้เอาไปยื่นต่อศาลทุจริตนั่นคือทุจริต นี่คือ ถ้าสมมติ ดรมาริกากำลังจะมองไปข้างหน้าแล้วนะ กำลังมองไป นี่กำลังมอง ข้างหน้า ข้างหน้าแล้วนะ ใช่ แต่คราวเนี้ยอ่ะ ฉันต้อง กนิด ถาม นึ คุณประกรณ์วุฒิว่า เมื่อคุณรู้ขนาดนั้น คุณเป็นเจ้าของชุดข้อมูล แล้วคุณจะปล่อยให้ใครเป็นคนนำพา เพราะว่าเรื่องอ่ะมันต้องเคลียร์และอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่เคลียร์สมมุติ มีคนบอกให้คุณอนุทินปรับครม.เอาศักดิ์สยามมาเป็นรัฐมนตรี คนตายก็คือนายกอนุทิน เพราะว่า คุณสมบัติไม่ได้ เศรษฐาโดนไปก่อนหน้านี้แล้ว ถูกต้องมาตรฐานเดียวกัน ก็ต้องถูกตีความคุณสมบัติรัฐมนตรีอีก โอเค งั้นผมขออนุญาตเล่าต่อนิดเดียวสั้นๆนะครับ มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมพอเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าไอการโอนหุ้นไปให้นายสอศาลาเนี่ยแล้วศาลรัฐธรรมนูญท่านชี้ยังไง ชี้ว่าคือยังไงสุดท้ายสุดอ้าวต่อให้คุณโอนไปปุ๊บเนี่ยคุณใช้เงินของคุณในการโอน ก็คือยังเป็นหุ้นของคุณอยู่ดี ใช่ คุณแค่ให้นายสอศาลา เป็ เป็น นนอมินี nominee นั่นคือศาลรัฐธรรมนูญพูดแบบนี้ ค่ะ ถูกต้องไหมครับ แต่คราวเนี้ยมันมีการแก้เกมฮะ อันเนี้ยเริ่มซับซ้อนแล้วนะ เริ่มซับซ้อนแล้วนะ แก้เกมยังไง ในช่วงปี 2567 ถึง 2568 เมื่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าหุ้นยังเป็นของคุณศักดิ์สยาม ค่ะ ถูกต้องไหม ค่ะ คุณศักดิ์สยามทำยังไงล่ะอ้าวเฮ้ย
ศาลรัฐธรรมนูญบอกยังหุ้นยังเป็นของผมเหรอ ถ้างั้นมันก็ต้อง ถ้าอย่างนี้เอาดีกว่า เฮ้ย เอางี้ดีกว่า ผมไปทวงคืนหุ้นดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยสอมึงเอามาให้กู เฮ้ย ว้ ไอ้สอสาราคืนมาเนี่ยมันหุ้น เฮ้ย หุ้น ของ ว่า กูเว้ย นายสอสาราไม่ยอมคืน ไม่ยอมคืน เฮ้ยพอไม่ยอมคืนเสร็จปุ๊บอ้าวทำไมมันไม่คืนของอ้วนนะ เออ คุณศักดิ์สยามจึงนำเรื่องไปยื่นฟ้องศาลจังหวัดนนทบุรี อ่ะ เพื่อบังคับให้นาย ให้ไอ้สอ นายสอสารา เอาขึ้นกูคืนกู จำนวน 119 ล้าน 5 แสนบาท เออ งงไหม มานับกันว่าเราเอ๊ะกันกี่ครั้ง อ่ะ เออ เอ๊ะไหมคุณผู้ชมฟังถึงตรงนี้เอ๊ะไหมเอ๊ะไหม เรามา อ่ะ เอ๊ะกัน จุมเข้าใจ จาก ว่า จากนั้นศาลนนทบุรีมันว่าศาลนนทบุรีว่าไง ยังไม่รู้ อย่างนี้ เออ คือมันเอ๊ะตรงที่ว่าเท่ากับว่าคุณศักดิ์สยามกำลังจะบอกว่าเฮ้ยผมโอนหุ้นให้คนนี้ไปแล้ว ผมไม่ใช่เจ้าของแล้ว เออ เฮ้ยแต่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่ศาลบอกว่าผมเป็น เฮ้ยผมเป็น งั้นเอามา งั้นก็เอาคืนมาดิ เอาไม่คืนเหรออ้วฟ้อง ฟ้อง อ้วฟ้องเสร็จปุ๊บคดีจบลงไงรู้ไหมฮะ จบแล้วไงคะ จบลงที่ศาลให้ตามมาแบบคุยกันประนีประนอมยอมความกันไกลเกลี่ยกัน โดยนายสอสาราก็ยังไม่ยอมคืนหุ้นให้นะ แต่ใช้วิธีนำเงินไปซื้อที่ดินของคุณศักดิ์สยามจำนวน 19 แปลงมูลค่า 51 ล้านบาทแทน เอ๊ะนับเอ๊ะกันไหมนะครับ เอ๊ะในใจมีกี่เอ๊ะแล้ว เอ๊ะ อัดยายซื้อขนมยายหรือไม่ เอ๊ะ ก็คือพอ แล้ว ไป ทำไม ฟ้อง ไม่ไปซื้อที่ดินคนอื่นวะ ก็ซื้อเพราะว่าเอ๊ะโทษเอ๊ะกันไว้ เขาก็ได้ประโยชน์จากทั้งที่เป็น ก็ไม่รู้ไง เองคืนหุ้นไหมไม่คืนใช่ไม่เป็นไร เองมาซื้อที่ดินขอ ซื้ ง อที่ ข้า กูแล้วกัน เอา เป็นการชดเชย 51 ล้านเป็นการ ไป ช ซื้ ด อ เช ที่ ย ดินห้า ชดเชยความเสียหายไง 51 ล้าน ชดเชยค่าหุ้นเปล่า ไม่รู้ไงเขาบอกว่าก็ซื้อที่ดินไงก็เท่ากับว่าเจ้ากันไงเพราะมันอยู่ที่ความพอใจของคุณศักดิ์สยามความพอใจคุณศักดิ์สยามคือยังไงล่ะมึงไม่คืนหุ้นไม่เป็นไรเอามึงซื้อที่ดินกูแล้วกูพอใจ51 ล้านก็จบไง ถูกต้องไหม พอใจแล้ว ถูกต้องไหมอันนี้คุณผู้ฟังจะมีนัยสำคัญนะเพราะตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ปปชเป็นคนหยิบยกขึ้นมา เพื่อให้เห็นว่าคุณศักดิ์สยามไม่มีเจตนาซึ่งให้ความเป็นธรรมกับท่านนะเพราะท่านต้องไปสู้คดีต่อนะ ผมไม่รู้นะถ้ามีนะ แล้วท่านไม่ต้องมาฟ้องอะไรแถวนี้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องถกเถียงกันโดยทั่วไปนะ ท่านจะฟ้องอะไรล่ะผม บอก ไม่ ไว้ เข้าใจ ก่อน แล้วเราพูดคุยถึงคำแถลง พูด ของ ใช่ ปป ใช่ ช นั่นแหละ แล้วในคำแถลงของปปชมีคำว่าเจตนา เจตนา ซึ่งเรากำลังคุยกันเดี๋ยวเราจะต้องคุยกันต่อว่าเจตนาที่ว่าคืออะไร ไอ้ทั้งหมด ต่อไปปปชสรุปว่าไงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อความเข้าใจเพื่อความเคลียร์นะครับ ทั้งหมดที่เราพูดอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันคือมาจากการรายงานข่าวที่มันมีอยู่ในหน้าข่าวคุณผู้ชมไปเสิร์ชมาได้ เพียงแต่ว่าเราทำเพื่อสรุปให้คุณผู้ชมได้เห็น ค่ะ ให้ง่าย ๆ แล้วเราอธิบายให้ฟังง่าย ๆ โดยที่ไม่ได้ไปเติมแต่งแต้มสีกล่าวหาท่านหรือไม่อะไรยังไงทั้งสิ้นนะครับ ค่ะ ต่อมาครับคุณผู้ชม 9 กรกฎาคม 2568 ทันทีที่มีการซื้อขายที่ดินที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อกี้ คุณศักดิ์สยามก็นำเรื่องการซื้อขายที่ดินไปอัปเดตในบัญชีทรัพย์สินต่อปปชทันที นี่คือไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นครับ ฉันมีที่ดินนะ เพราะว่ามันมีอีสอเนี่ยมันมาซื้อของฉัน แล้ว แล้วฉันก็ได้เงินมา ใช่แล้วก็เลยบอกอันนี้แหละอัปเดตให้เป็นบัญชีทรัพย์สินอัปเดต ให้กับทางด้านปปช มาถึงตรงนี้ปปชในเดือนกันยายน 2568 คือปีที่แล้ว ปปชมีมติยกคำร้อง ในคดีที่คุณศักดิ์สยามถูกกล่าวหาว่าจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จ โดยมองว่าหลักฐานไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์เจตนาว่าท่านศักดิ์สยามเนี่ยเจตนายื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จ ยังจดเอ๊ะกันอยู่เปล่า เอ๊ะ ทดกันอยู่เปล่ายังทดเอ๊ะกันอยู่ไหมว่ามีกี่ อ่ะ เอ๊ะ แล้ว แล้ว กฎหมายว่าไง เดี๋ยวก่อนนะ สื่อหลายสื่อ บอกว่าเป็นการยกคำร้องแบบเงียบ ยกคำร้องแบบเงียบ ๆเพราะว่ายกตั้งแต่กันยาปีที่แล้ว เพราะ เรายังไม่รู้เรื่องนี้จนมา ไม่มีใครรู้เลย ไม่มีใครรู้เลย สื่อเขาเลยเขียนกันว่า ยกคำร้องอย่าง แบบเงียบ ต่อมาครับ 13 มีนาคม 2569 คือปีนี้ เลขาธิการปปชก็ถูกสื่อมวลชนจี้ถามความคืบหน้าให้ตกลง ยังไง ยังไงคดีเนี่ย คืบหน้า จึงยอมรับว่าคดีนี้ถูกตีตกและยกคำร้องไปตั้งแต่กันยายนปีที่แล้ว อย่างเงียบขอโทษนะไม่ได้แถลง สื่องงรายงานออกมาประชาชนสังคมงง เงียบ เฮ้ยยกคำร้องไปตั้งแต่ปีที่แล้วกันยาปีที่แล้วเหรอ อย่างเงียบ นั่นไม่มีนานะหมายถึงย้อนกลับไปนะมีนาเฮ้ยงงเวยงงเวย สื่อตกข่าว ต่อมาคุณผู้ชมครับโดนจี้หนักๆโดนจี้หนักๆสังจี้หนักๆ23 เมษาคือเมื่อวานนี้ เมื่อวาน ปปชออกเอกสารคำชี้แจง 5 หน้า ระบุว่าคุณศักดิ์สยามไม่มีเจตนาจงใจยื่นบัญชีเท็จ เพราะตัวคุณศักดิ์สยามเข้าใจไปเองว่าตนเองได้โอนหุ้นไปโดยชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่ปี เข้าใจเอง 2561 แล้ว เข้าใจ แต่เมื่อศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่ายังเป็นเจ้าของคุณศักดิ์สยามก็ไปฟ้อง
เพื่อทวงคืนจากนายสไงซึ่งปปชมองว่าพฤติกรรมนี้สะท้อนว่าตัวท่านเอง ไม่ได้มีเจตนายื่น ใช่ไม่ได้รู้จริง ๆ ว่า ท่านไม่รู้ตัวจริงๆว่า ตัวเองยังมีสถานะเป็นเจ้าของอยู่ เพราะว่าตัวเองเข้าใจว่าโอนออกไปตั้งแต่ปี 61 แล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เป็นเจ้าของ แต่ในเมื่อผมไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วเนี่ยแต่ศาลท่านบอกว่าผมเป็นเจ้าของ เป็น งั้นไอ้สอคืนมาดิสอไม่คืนผมก็เลยฟ้องคืนมา ตรงนี้แหละครับ ปปชจึงตัดสินใจว่าเดี๋ยวนะปปชจึงยืนยันว่าการตัดสินใจของตนคือของคุณศักดิ์สยามเนี่ยเป็นคนละประเด็นกับศาลรัฐธรรมนูญและไม่ได้ขัดแย้งกัน ฉันอยากรู้จักนักกฎหมายคนนี้ที่ให้คำแนะนำเขาจังเลย ฉันอยากรู้จักนักกฎหมายคนนี้ที่ให้คำแนะนำเขาจังเลย ก็ ทำไมเขาให้คำแนะน อันนี้ ำที่ทำให้ปปชจึงเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ฉันงง ผมพยายามจะคือต้องให้ความเป็นธรรมกับปปชนะถ้าปปชถ้าท่านอนุญาตท่านมารายการผมถ้าให้เกียรตินะผมอยากจะถามท่าน เลขาปปช แต่ว่าเนื่องจากว่าท่านยังไม่ได้มีปฏิกิริยาในการที่จะออกสื่อ แล้วก็ออกเป็นคำชี้แจงจากกระดาษ5 แผ่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตีความจาก เข้าใจจากกระดาษ5 จากกระดาษ5 แผ่น ซึ่ง ซึ่งการตีความของผม ถูกต้อง อาจจะแตกต่าง อาจ จาก จะ การตีความ อ่า จากพี่มอลลี่อาจจะแตกต่างจากความ เราตีความกันได้แต่ละคนไม่ได้ฟันธงไม่ได้กล่าวหา เพราะว่าเราไม่ได้ถามเพิ่ม ถูกต้อง แต่ว่าเอาเฉพาะตรงส่วนเอกสารเนี่ยสำหรับผมงงคำว่าเจตนามากๆและไม่เข้าใจเลยว่า คุณงงอะไรก่อนต้องถามอาจารย์ ผม มาริ ผม กา เนี่ยงงเรื่องเจตนา เพราะว่าเราวัดเจตนาการจงใจปกปิดกับไม่จงใจปกปิด หรือปกปิดอย่างไม่จงใจยังไง เจตนาเนี่ยสมมุติว่ามันเป็นคดีความที่เกี่ยวข้องกับสมมุติว่าอะไรยิงคนยิง1 นัดกับยิง10 นัดเนี่ยมันวัดเจตนาได้ หรือการขับรถไปชน การชนนั้นมีรอยเบรกไม่มีรอยเบรกมันวัดเจตนาได้ อันเนี้ยมันวัดเจตนายังไง ผมว่าถ้าเกิดอธิบายตรงนี้ได้ ว่าเป็นเจตนาหรือไม่เจตนาสุขุนเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้ แต่มันมีประเด็นอื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญพูดถึงว่าหจก.บุรีเจริญเนี่ยไปรับงานเป็น1,000 ล้านจากกระทรวงคมนาคมที่ตัวรัฐมนตรีซึ่งบอกว่าโอนหุ้นออกไปแล้วเนี่ยไม่มีรัฐมนตรีโอนหุ้นไปแล้วจึงเข้าใจว่าไม่เกี่ยวแต่บริษัทนี้ได้รับงาน แล้วตอนนี้รัฐมนตรีว่าโอเคศาลสั่งให้เราเกี่ยวแล้วมันเป็นของเราแล้วงั้นเคสนั้นนี่คือยังไงสรุปว่ารัฐมนตรีใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบในการ ถูกต้อง ในการ นั่นคือเป็นเรื่องที่ว่าคุณจะต้องไปตามต่อ ถูก เพราะเท่ากับณเวลานี้รัฐมนตรียอมรับแล้วว่านั่นเป็นของฉัน และไปฟ้องจนกระทั่งของได้ของฉันคืน และไปแจ้งปปชจนปปชยอมรับว่านี่ฉันเป็นของฉัน แต่อีกของที่เป็นของฉันเนี่ย เดี๋ยว เป็นหุ้นของคุณอย่างแท้จริงเนี่ยปรากฏไปทับซ้อนกับการ เป็นรัฐมนตรีคมนาคม รัฐมนตรีคมนาคม เดี๋ยว เออ คุณจะมาบอกว่าเขาได้หุ้นคืนไม่ได้นะ เขา เพราะ ยัง ถ้า ไม่ได้หุ้นคืน ถ้าตามตรงนี้ตามที่ผมเข้าใจอันนี้ต้องบอกก่อนนะผมพยายามตีความจากตัวหนังสือผมไม่ได้ยืนยันนะแต่เท่าที่ผมเข้าใจคือ เขาไม่ได้หุ้น119 ล้านบาทคืนนะครับ เขาได้ เขาได้ เงินค่าขายที่ เงิน ค่าขายที่ 51 ล้านบาทนะค อ๋อ รับ ปมมันคือ เพราะฉะนั้นมันจะมาบอกว่าเขาได้หุ้นคืนจากบริษัทนี้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็คือหมายถึงว่า เพ ตัว ราะว่าข้อมูลผมมีแค่นี้ นายสอเนี่ยพอไม่คืนเท่ากับว่านายสอเป็นเจ้าของจริง ๆ ไม่ใช่นอมินี อันนี้คือถ้าเกิดตีความตามที่พูด ใช่ ตะ ถ้า กี้เล ตี ย ความก็คือเท่ากับว่านายสอเนี่ยเป็นเจ้าของไอ้หุ้น119 ล้าน5แสนบาทที่ถูกโอนมาให้ตั้งแต่ตอนปี 61 ไง การ นายสอก็ยังถือหุ้นนี้อยู่จากบริษัทนี้ถูกต้องไหมถ้าฟัง ถ้า อันนี้ ฟังจากอันนั้นใช่ แล้ว แต่ พอท่านฟ้องว่าไอ้ขอหุ้นคืนนั้นไม่ยอมคืนใช่ไหมล่ะหุ้นคืนไม่ยอมคืน จนเกิดการเจรจาไก่เกลี่ยประนีประนอม จนสุดท้ายบอกเอางี้แล้วกันงั้นเองมาซื้อที่ของข้า51 ล้าน อืม เออ เพื่อจะได้พิสูจน์ว่านายสอเป็นเจ้าของจริง ๆ ไม่ใช่ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวมันไม่ได้พูดถึงประเด็นว่าไอ้51 ล้านโอนมาด้วยการคืนเป็นหุ้นบริษัทเนี่ยไม่มีเนี่ย ไม่มี อันนี้ผมเข้าใจเองอย่างนี้นะ คือถ้าเกิดเข้าใจอย่างนั้นคือปปชยืนยันจะเชื่อว่าด้วยพฤติการแบบนี้ จึงเชื่อได้ว่านายสอเป็นก็คือจะไปคือป เอา ป งี้ ช ผมไม่รู้นายสอคิดไง แต่ว่าปปชกำลังบอก ป ว่า ปชบอกว่า ท่านศักดิ์สยามไม่มีเจตนาในการปกปิด หรือว่าแจ้งบัญชีเท็จ หรือ เพราะว่าท่านเข้าใจบริสุทธิ์ใจจริง ๆ ว่าตอนปี 61 ท่านโอนไปแล้ว แล้วท่านไม่ได้มีบัญชีไม่ได้เป็นหุ้นเจ้าของบริษัทนี้แล้ว ผมอันเดอร์ไลน์สั้นๆ อันเดียวเลยนี่เท่ากับว่าปปชบอกว่าสารรัฐธรรมนูญเข้าใจผิด เลยวินิจฉัยมาผิดเหรอ ไม่คนละประเด็น ผมเหลอนะผม ไม่ เหล ใช่ อนะ ปปชเขียนว่าคนละประเด็น เปล่าฉันแค่ทำโครงสร้าง ปปชคนละประเด็น ฉันงงจนทั้ง ปปชไม่ได้บอกว่าศาลเข้าใจผิดหรือไม่เข้าใจผิด แต่ ศาลท่านบอกว่าคุณศักดิ์สยามแล้วนะ
เป็นนอมินี มี ใช้ nominee ใช้ nominee มีนอมินี อ่า ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าปปช แต่ บอกว่า ประเด็นปปชคือผมไม่ได้ดูว่านอมินีไม่นอมินีผมกำลังจะบอกว่าเขาแจ้งบัญชีเท็จหรือไม่ อ่า ซึ่งท่านไม่ได้แจ้งบัญชีเท็จ แปลว่าคน ในมุมของปปช ละมุมกัน เออ ไม่ได้แจ้งบัญชีเท็จเพราะอะไร เพราะตอนที่เขาแจ้งตอนที่ท่านศักดิ์สยามแจ้งเนี่ย อ่า มีความเข้าใจว่า ไม่มีหุ้นอยู่กับตัวจริง ๆ ไง เพราะ อ่า หุ้นมันไปอยู่กับ นอมินี นอมินีแล้ว เพราะฉะนั้นท่านจะมาบอกว่าท่านแจ้งบัญชีเท็จได้ยังไง เพราะว่าในนี้ผมพยายามอธิบายให้ปปชนะ เข้าใจ ผมพยายามเข้าใจในสิ่งที่ท่านกำลังพูดนะมันคนละประเด็นกันกับที่ศาล ที่ รั ศา ฐ ล ธร ตั ร ด ม สิ นูญ น ชี้งงนี่ไง แต่ฉันสรุปก็คือว่าพี่ทินเข้าใจถูกต้องแล้ว อ่า ปปชดูเฉพาะเรื่องว่าทรัพย์สินน่ะ ณตอนแจ้ง ณตอนแจ้ง อืม แล้วพอณตอนแจ้งปุ๊บแล้วปปชจะให้โอกาสอีก 2 ปีในการที่จะต้องไปอัปเดต ถูกไหมถ้าเกิดอันไหนไม่ครบ อันไหนไม่ถูกต้องเหมือนเราเป็นสมาชิกกันอ่ะปปชก็จะเรียกว่าอันนี้มันเป็นยังไง อันนี้มันทรัพย์สินจริงไหมอันนี้อะไรแล้วก็ชี้แจงไปเขาจะให้โอกาสชี้แจงประมาณปีหนึ่งถูกไหมอันนี้หลักดังนั้นศักดิ์สยามจึงมีโอกาสในการเอาไปอัปเดต เพื่อชี้แจงต่อปปชเสร็จแล้วปปชก็สรุปโอเค กรณีเกี่ยวกับทรัพย์นี้ คุณมีอยู่จริงมีอยู่ไม่จริง คุณเนี่ยไม่ได้มีเจตนาโอเคฉันเข้าใจคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงไม่ได้ส่งฟ้องคดีที่คุณไปซุกหุ้น หรือซุกทรัพย์เอาไว้ ฉันเข้าใจคุณละปปชจบเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สิน แต่กรณีของศาลรัฐธรรมนูญ อันนั้นท่านวินิจฉัยว่าตำแหน่งเนี้ยหุ้นเนี้ยมันเป็นของคุณจริงหรือของใครเพราะว่ามันทับซ้อนอยู่กับผลประโยชน์ที่กระทรวงคมนาคมมันมีบริษัทเนี้ยไปรับงานอยู่ ปรากฏ7-1ท่านบอกว่าหุ้นนี้เป็นของคุณศัก ยัง ดิ์ส คง ยาม เป็นของคุณศักดิ์สยาม ฉันคิดว่า ตรงนี้ก็ยังเข้าใจตรงกันอยู่ เรื่องใหญ่กว่าเรื่องปปชคือเรื่อง7-1ซึ่งยังไม่มีใคร follow ตามแม้กระทั่งคุณปกรณ์วุฒิ7-1นี้มันจะต้องเอาเรื่องหุ้นนี้ ไปอัปเดตคดีต่อว่าคุณทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่แล้วแต่ยังไม่มีใครทำนะ รู้สึก เดี๋ยวไปถามให้เดี๋ยวไปถามให้ พี่ทับงงไหม ผมก็ยังไม่หายงง ผมตอนแรกผมงงก็พยายามจะเข้าใจว่าท่านปปชหมายความว่าอะไร เพราะฉะนั้นถ้าพูดชัดเจนตรงนี้บอกว่า ระบุว่าคุณศักดิ์สยามไม่มีเจตนาจงใจยื่นบัญชีเท็จ ไม่มีเจตนา ไม่มีเจตนาจงใจยื่นบัญชีเท็จ เพราะตัวคุณศักดิ์สยามเข้าใจไปเองว่าตนเองได้โอนหุ้นออกไปโดยชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่ปี 61 ก็คือโอนให้สส แปลไทยเป็นไทยให้อีกหน่อยได้ไหมผมก็ยังไม่เก็ต อันนี้คือ เอาเงี้ยตอน เข้า ที่ ใจได้ สมมุติผมนะเฮ้ยโอนหุ้นให้กับดรมาริกาไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนที่คุณเป็นปปชใช่ไหม ตอนที่คุณไปเป็นสสอ่ะ ผมยื่นบัญชีให้ คุณ คุณ โอนไปแล้ว โอนไปเรียบร้อย ก็กูโอนไปแล้วอ่ะ โอนไปแล้วผมโอนไปเรียบร้อยแล้ว คุณก็ดูแล้วไง ส่วนใครจะเข้าใจว่าฉันยังไม่โอนอีกเรื่องหนึ่งในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ฉันโอนแล้ว ตอนนี้ และ ฉั ฉั น น โอ ก็ นแล้ว เข้าใจว่าฉันโอนแล้วฉันจึงไม่ได้ไปแจ้ง ว่าฉันมี แต่สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญบอกเฮ้ยเองเป็นนอมินีนะ ใช้นอมินี อ้าวจริงเหรอผมนอมินีเหรอ มา เอ้า แล้ว เหรอ อ้าวเหรอ ไอ้ที่ผมเซ็นโอนไปน่ะนะ ผมให้คุณ ปรากฏว่าศาลบอกว่าผมเป็นผมใช้นอมินีอ้าว อ้าวเหรองั้นก็คืนมาสิ เฮ้ยมึงอีนอมินีมึงเอาคืนกูมา ไม่คืนใช่ไหม นอมินีไม่คืน ฟ้อง ฟ้องเสร็จไกลเกลี่ยแล้ว ไกลเกลี่ย ให้มาซื้อที่ แล้วก็ซื้อที่ แล้วก็ค่อยไปอัปเดตบัญชีว่ามันมีตรงนี้เรื่องของ อันนี้มันหายงงตรงไหนก่อน แต่ คือผมเข้าใจทั้งหมดที่เล่ามานะ ผมเข้าใจทั้งหมดที่เล่ามา แต่ผมกำลังถามว่าสรุปว่าหุ้นนี้นอมินีจริงไหมอันนี้อย่างแรกจากคำวินิจฉัย หุ้นนี้มอนีจริง นอมินีจริง เพาะว่ายังไม่ใช้ อ่ะ โดยสารรัฐธรรมนูญ ถู ถ้าก ต้อ ตาง มสารรัฐธรรมนูญ มันนอมินีจริง แล้วปปชก็บอกว่า มันคนละคือนอมินีไม่นอมินีคนละส่วนกับสิ่งที่ปปชกำลังจะบอก อ่า ปปชบอกว่าเขาไม่มี เจตนาในการ ยื่นบัญชีเท็จ ใช่ เพราะตอนที่ยื่นบัญชีเนี่ยท่านเข้าใจว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นแล้วไง ใช่ แปลว่าคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่ะเป็นคนละคดีกันกับ กับ ก ค ร ดีนี้ ณีของปปช คดีปปชจะเป็นบัญชีเกี่ยวกับวันยื่นบัญชีครบไม่ครบ ครบไม่ครบมีเจตนาหรือไม่ แล้วก็ยังมีโอกาสในการชี้แจง เออ แต่ อัน ก นี้ รณี ผมว่า ของศาลเนี่ยตัดสินไปแล้วนั่นน่ะคือกรณีนอมินี แปลว่ากรณีนอมินีกับกรณีทรัพย์สินที่ยื่นปปชคนละคดีกัน แต่สำหรับฉันนะฉันน่ะไปอนาคตและฟิวเจอร์เทนละ ผมชอบเลยผมชอบเลยผมชอบความพยายามจะอธิบายช่วยปปชทุกท่านมากเลยปปชต้องมารายการนี้เลยนะ เห็นไหมมีแต่คนพยายามช่วยอธิบายทั้งนี้แบบว่า เพราะว่าผมไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็ต้องอธิบายตามตัวหนังสือของ ตาม ที่ ตัว ท่า หนั น งสื เขีย อน มาไง ทำโพลไหมทำโพลในรายการไหมว่า คุณ เชื่อไม่ ทำ เชื่อ แล้ว เชื่อไม่เชื่อทำยัง ไม่ใช่ไม่เอาว่างงกับไม่งงดีกว่า งงกับไม่งง คือผมเข้าใจแบบที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละ แต่คือผมยิ่งฟังแล้วแบบต้องเข้าใจแบบนี้จริง ๆ ใช่ไหม ใช่ ชอบคำอธิบายช่วยของทุกคนมากอะ แล้วจะให้ผมอธิบายยังไงอ่ะ
ไม่ได้อธิบายช่วย ไม่ได้อธิบายอธิบายจากตัว ตัว หนัง หนั สื ง อ สือ จากสิ่งที่เขาอธิบายมา ใช่สิ่งที่เขาอธิบาย 5 ข้อเนี้ยมันสรุปว่าเยี่ยงนั้น และยังมี ว่าอย่างนั้น และยังมีอีกข้อหนึ่งที่ท่านปปชบอกว่า ถ้าไปดูจำนวนโครงการของ อ่า การรับงานของบริษัทบุรีแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญหมายความว่าถ้าสมมุติเกิดจะใช้อำนาจหน้าที่ในการเข้ามาหาผลประโยชน์ถูกต้องไหม มันก็ต้องได้เยอะกว่าเดิม เอ สิ อโปรเจกต์จำนวนโปรเจกต์มันต้องเยอะกว่าเดิมสิ อ่า แต่มันยังไม่มีนัยสำคัญที่จะบอกว่าเฮ้ยนี่ไง ใช้อำนาจหน้า ใช้อำ ที่ นาจหน้าที่ในการรับโปรเจกต์ อืม จำนวนโปรเจกต์อ่ะมันอาจจะเท่าเดิม อืม แต่ท่านไม่ได้พูดถึงมูลค่าของแต่ละโปรเจกต์นะ ก็จริงๆเนี่ยผมว่าท่ามกลางความไม่งงและสมมติตะกี้ที่เราคุยกันมาประชาชนไม่งงแล้ว อืม โอเคคำถามที่อยู่ในหัวประชาชนตอนนี้คืออะไรรู้ไหมถามแทนเสียงในหัว คืออะไร แล้วคุณศักดิ์สยามพร้อมกลับมาเป็นรัฐมนตรีหรือยัง เป็นไม่ได้ เพราะว่า เพราะอะไรฮะ เพราะสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้ว อ่า คุณสมบัติไม่มี อ้าวแต่มันมีกระแสข่าววิเคราะห์กันนะการหลุดคดีนี้อาจจะนำสู่การปูทางให้คุณศักดิ์สยามคัมแบ็กกลับมาเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคภูมิ รี ใจ บ ไทย เลยจะได้เจ๊งไวๆกะ อุ้ย อ๋อก็จริงอันนี้ อันนะ อันนี้เตือนน่ะ อืม เพราะว่าตุลาการศาลท่านอดีตตุลาการท่านจรัญอ่ะพูดไว้แล้วว่า ถ้าตีความแบบนี้เนี่ยต้องฟังตังศาลรัฐธรรมนูญเพราะศาลรัฐธรรมนูญคือถือว่าเป็นข้อยุติ แล้วก็ครอบคลุมทุกฝ่ายดังนั้นอ่ะแค่กฤษฎีกาที่ปรึกษากฎหมายของคอรมอ่ะก็ไม่ผ่านประวัติแล้ว อืม ไอ้เรื่องจินตนาการว่าเขาจะมาเป็นรัฐมนตรีดิฉันคิดว่าลืมไปได้เลย สารรัฐธรรมนูญสั่งห้ามดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกี่ปี ไม่แค่ศาลรัฐธรรมนูญแค่บอกว่ายุติการดำรงตำแหน่ง อ่า และไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นรัฐมนตรี ไม่มีคุณสมบัติ แค่นั้น ไม่มีคุณสมบัติเนี่ยจะต้องไปตีความต่อสิ อ่า แค่ให้ยุติการดำรงตำแหน่งแล้วก็7:1เนี่ยคือคุณใช้นอมินี อืมก็ถ้าเกิดสมมุติว่าก็ตอนนี้เท่ากับว่าคุณสมบัติกลับมาแล้ว เพราะว่าไม่จงใจปกปิดล่ะ ไม่ใช่ปปชเนี่ยยังไม่ถึงที่สุดไง อ่ะ ทรัพย์สิน ยังไม่ถึง ไอ้เรื่องทรัพย์สินเนี่ยไม่ได้เจตนาปกปิดเพราะฉันเข้าใจของฉันเอาเองว่าแบบนี้ปปชเสือกขอโทษค่ะปปชดันเข้าใจด้วย ปปชเข้าใจเจตนานั้นว่า ขอโทษ ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคำพูดของคุณหมอ ปปชดันเข้าใจ โอ้ตาย ป แล้ว ปชเข้าใจความเจตนาของคุณศักดิ์สยาม อ่า ปปชเข้าใจ และโดยข้อระเบียบของปปชเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าเขาไม่ได้เจตนาปกปิด อันนี้เข้าใจได้ละแต่กรณีที่7:1ต่างหากล่ะ ที่มันไปผูกพัน ถูก อ่ะ เพราะผู้เชี่ยวชาญหลายท่านทางด้านกฎหมายบอกว่าแม้ว่าจะรอดคดีอาญาจากปปชนะครับแต่คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ชี้ว่าขาดความซื่อสัตย์สุจริต ใช่ มี อันนี้จะขาด มี ณสบัติ ความเสี่ยงหากนายกดึงกลับมาเป็นรัฐมนตรี ก็อาจจะเสี่ยงทำให้นายกหลุดจากตำแหน่ง ซ้ำรอยอดีตนายกเศรษฐาทวีสินก็เป็นได้ โอเคไหม อ่ะ เคลียร์ไหม ท่นผู้ช มาเราดูกันต่อไปดีกว่า ท่านผู้ชมเคลียร์ไหม เอาอย่างนี้ ต่อไป ปปชชี้แจงคุณศักดิ์สยามปุ๊บคนด่าปั๊บ ด่าปปช หลังจาก หรือด่าศักดิ์สยาม หลังจากที่ปปชออกแถลงชี้ข้อเท็จจริงกรณีคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลจำนวนมากยกตัวอย่างพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ฮะโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวเมื่อวานนี้นะฮะมีโพสต์ของแกไม่เอาขึ้นมาหน่อย แล้วเขียนว่าปปชเป็นหน่วยงานที่นอกจากเชื่อคนง่ายแล้ว ยังเป็นองค์กรที่มีวิจารณญาณว่าควรจะเลือกเชื่อใคร และไม่เชื่อใคร พร้อมเทียบกับกรณีนาฬิกาหรูของบิ๊กป้อมที่ปปชเชื่อว่าเป็นนาฬิกาเพื่อน อันนี้ตรงหมัดที่สุดละ อืมเลือกจะเชื่อและเลือกจะไม่เชื่อใคร และประโยคสุดท้าย รูเล็กๆที่เขื่อนยักษ์เกิดขึ้นแล้วครับพี่ตุ้มโพสต์อย่างนี้แปลว่าอะไรรู รู เล็กๆที่ เล็กๆที่เขื่อนยักษ์ เกิดขึ้นแล้ว เกิด ครับ ขึ้นแล้วครับ ก็แปลว่าเดี๋ยวเขื่อนก็พังทลายด้วยเรื่องนี้แหละ มันคืออย่างแรกเนาะที่ผมพูดตอนแรกว่าปัญหาคือดูที่เจตนา เมื่อปปชบอกว่าคุณศักดิ์สยามไม่มีเจตนา แล้วก็เลือกจะเชื่อว่าไม่จงใจปกปิดทรัพย์สินเนี่ยสังคมสงสัยครับสังคมสงสัยว่าทำไมถึงเลือกเชื่อแบบนั้น ภายใต้พยานหลักฐานอะไรยังไง หรือว่าเชื่อตามสิ่งที่ไปฟ้องศาลไกล่เกลี่ยซื้อที่ดิน ซึ่งต่อให้ฟังและเข้าใจได้ ผมก็งงอยู่ดี และสังคมก็งงอยู่ดี แล้วก็ทุกคนก็ไม่เข้าใจปปชตรงว่าทำไมไม่เลือกที่จะเชื่อศาลรัฐธรรมนูญแต่ไปเชื่อศักดิ์สยาม เราจะทิ้งความเงียบไว้ให้ประชาชนได้สงสัย คืออย่างนี้มี ขอโทษค่ะ เอาเสียงในหัวฉันออกไปหน่อย ผมฟังประเด็นผมฟังประเด็นนี้นะ แล้วผมก็ไปตามแล้วคือศาลรัฐธรรมนูญท่านดูจากพยานหลักฐานต่าง อืม ๆ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็7-1นี่คือ
เอกฉันท์ เป็น นะ มติเอกฉันท์ถูกต้องไหมครับ ท่านไปเห็นข้อมูลต่างๆ เห็นหมดแล้ว ซึ่งหนึ่งในข้อมูลที่มันปรากฏขึ้นมาก็คือว่าบินน้ำมัน ซึ่งมันไปสอดคล้องกับคุณคนนี้ที่เขาโดเนทเข้ามานะครับ คุณผู้ชมใน YouTube โดเนทเข้ามา2 ยูโร ชื่อว่าคุณพกาแคทแฟมิลี่คอมเมนต์บอกว่าแต่นายสศราเบิกค่าน้ำมันบริษัทตัวเองโดยระบุว่าค่าตามนาย ความหมายคือเบิกค่าน้ำมันเพื่อที่จะบอกว่าเขาอะตามนาย นายคนไหน ก็เลยเกิดคำถามไงตกลงคุณถือหุ้น100 กว่าล้านบาทเนี่ยคุณตามนายคือใคร นายคือใคร คุณยังไม่ได้เป็น CEO อีกเหรอ ทีมงานของผมเลยตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจริงไหมปรากฏว่าจริงครับสำนักข่าวอิสรารายงานว่าหลักฐานสำคัญที่ปรากฏในชั้นศาลมีหลักฐานการเบิกจ่ายค่าน้ำมันของนายสศราที่มีการระบุข้อความว่าเป็นการเบิกจ่ายเพื่อติดตามนาย และมีการระบุหมายเลขทะเบียนรถยนต์ที่ตรงกับรถยนต์ของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ นอกจากนี้นะครับสำนักข่าวอิสรายังรายงานอีกว่าหลังจากได้หลักฐานดังกล่าวปรากฏออกมาแล้วรวมถึงเส้นทางการเงินอื่นๆศาลรัฐธรรมนูญจึงมองว่าคำชี้แจงของนายสศรามีพิรุษไม่อาจเชื่อได้ว่ามีศักยภาพทางการเงิน ที่จะซื้อหุ้นได้จริงก็คือ119 ล้านบาท 500,000 บาทนี่นะครับและมองว่าสถานะที่แท้จริงคือความสัมพันธ์แบบนายจ้างลูกน้อง ไม่ใช่นักธุรกิจที่ทำการซื้อขายกันศาลจึงเชื่อว่านายศักดิ์สยามยังคงเป็นเจ้าของหุ้นตัวจริง โอเค สมมุติว่านายสศราเนี่ยเป็นลูกน้องสมมตินะเป็นลูกน้องคุณศั เป็ ก น ดิ์ ลู ส กน้อง ยาม จริงๆค่ะไม่ใช่สมมติ เพราะว่าในเอกสารของศาลระบุแล้ว แล้วลูกน้องเนี่ยก็คือรับถือไอ้เนี่ยไว้แทนนายก่อน แล้วก็ยังคงเบิกค่าน้ำมันนายอยู่แม้ตัวเองจะมีหุ้นเป็น100 ล้าน แล้วบริษัทที่ถือหุ้นอยู่เนี่ยก็ไปรับงานในกระทรวงที่นายตัวเองเนี่ยเป็นรัฐมนตรี แล้วก็ได้งานในมูลค่าที่อาจจะเท่าเดิมแต่สัดส่วนความใหญ่ของโครงการอาจจะเปลี่ยนไป ไม่รู้ เราไม่รู้แล้วจึงนำมาสู่การที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเท่ากับว่ามันเป็นนอมินีแน่ ป่าไม่ได้เขียนเลย แล้วก็วินิจฉัยไปแล้ว เฉย 7-1 คุณ นั่ ศั น ก คือ ดิ์สาม ศายลรัฐธรรมนูญ คุณศักดิ์สยามก็เลยถูกสั่งอยู่ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ควรจะถูกผูกพันทุกองค์กร แต่ปปชเลือกจะเชื่อว่าคุณศักดิ์สยามไม่จงใจจะมีนอมินี นี่คือโดยสรุป ๆก็ไม่ เดี๋ ผิ ย ด วนะปปชไม่ได้บอกว่าคุณศักดิ์สยามไม่ได้จงใจว่าเป็นมีนอมินีนะ ไม่ได้จงใจ แต่เขาบอกท่านศักดิ์สยามไม่ได้จงใจยื่นบัญชี ยื่นบัญ เท็จ ชีเท็จ ต่างกัน คนละ ปปชกำลังจะบอก คนละกรรม ใช่ คน ป ละ ป กรรม ชกำลังบอกว่าท่านไม่ได้ยื่นบัญชีเท็จณวันนั้นที่ท่านยื่นปี61ยื่นไปเนี่ยเพราะท่าน เข้าใจว่าท่าน โอนไปแล้ว อืม ท่านไม่ได้ยื่นบัญชีเท็จ คนละ ณ กร ต ร อ ม นนั้นท่านไม่มีเจตนา เพราะท่านก็ไม่รู้ก็โอนไปแล้วไง คน โอ ละ นไปแล้ว มันคนถ้ามองในสิ่งที่ทางปปชกำลังจะอธิบาย ใช่ค่ะคนละกรรม ผมว่าต้องเชิญทางเลขาปปชมาคุยแล้วล่ะ จริง ๆ แล้วคืออะไรปะคนละกรรมแต่ฉันจะอนุญาตวงเล็บ อันนี้สมมติว่าปปชไม่ได้ยินนะ สมมติปปชไม่ได้ยินนะ ใช่ค่ะ โอเค วงเล็บว่าจริง ๆ แล้วว่า กรณีของทรัพย์ของรัฐมนตรีท่านเนี้ย ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยปปชจะต้องเอาข้อมูลของสารรัฐธรรมนูญ อืม มา มาวินิจฉัย วิ ด้ นิจ วย ฉัยจ และ ริง ๆ แต่เขาเนี่ยทำเช่นนั้นหรือไม่ ก็อย่างที่บอกแหละที่พี่ตุ้มเขียนเนี่ยก็คือเลือกที่จะเชื่ออะไรและเลือกที่จะไม่เชื่อใครเนี่ย ไม่ อันเนี้ย แต่ท่านปปชก็บอกว่าปปชยังยืนยันว่าการตัดสินของตนเป็นคนละประเด็นกับศาลรัฐธรรมนูญและไม่ได้ขัดแย้งกัน นั่นหมายความว่าท่านก็หยิบของศาลมาดูแล้ว แล้วก็ไต่ตรองแล้วคิดแล้วว่าเฮ้ยศาลท่านพิจารณาในประเด็นนี้ ในส่วนของ เฮ้ยซึ่งมันคนละประเด็นกับสิ่ง คนละประเด็นกับการยื่นบัญชีทรัพย์สิน แต่ปปช อันนี้ผมกำลังตีความกับตัวหนังสือที่ท่านพูดนะ คือแต่ปปชไม่ได้เข้าใจ ไม่รู้ ว่า แต่ปปชไม่สงสัยว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ยโกหกปปชหรือไม่ตั้งแต่ต้นปปชไม่สงสัยประเด็นนี้ ไม่สงสัย ไม่สงสัยประเด็นนี้ ไม่สงสัยประเด็นนี้ ปปชไม่สงสัยว่า อ่ะ คุณศักดิ์สยามเนี่ย อ่ะ จงใจไม่จงใจไม่สงสัยละ ทีมงานฟรีซไปเลยดีมาก เดี๋ยวผมขออ่านนะย่อหน้านี้นิดเดียวคุณผู้ชม นี่คือสรุปถูกต้องไหมทั้งหมดเลย จากข้อเท็จจริงข้างต้นกรณีที่นายศักดิ์สยามชิดชอบ ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน โดยไม่ปรากฏว่ามีรายการเงินลงทุนที่เป็นหุ้นในห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นจึงยังฟังไม่ได้ว่าเป็นการจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหรือหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ
และมีพฤติกรรมอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สินนั้น และข้อเท็จจริงดังกล่าวที่คณะกรรมการปปชได้วินิจฉัยและมีมติเป็นข้อเท็จจริงคนละประเด็นกับที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเกี่ยวกับความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบ ประกอบกับคณะกรรมการปปชได้นำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าว มาประกอบการพิจารณาวินิจฉัยแล้ว ดังนั้นมติคณะกรรมการปปชจึงไม่ขัดหรือแย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอีกทั้งศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยภายหลังจากที่นายศักดิ์สยามชิดชอบได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการปปชแล้วครับจาก 5 หน้านี่คือไฮไลท์สรุปทั้งหมดนี่คือตัวหนาใน 5 หน้าตัวหนาเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ที่ผมกำลังจะอธิบายคุณท็อปแล้วก็ดร.มาริกาและรวมถึงคุณผู้ชมนะครับถ้าอ่านตามตัวหนังสือนั่นหมายความว่าปปชบอกมันคนละเรื่องกันเพียงแต่วันที่ท่านยื่นบัญชีทรัพย์สินกับปปชเนี่ยท่านได้โอนหุ้นบุรีเจริญคอนสตรักชั่นออกไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านทำถูกต้องแล้วท่านไม่มีเจตนาปกปิดก็จริงก็เพราะท่านโอนออกไปแล้วจริงๆไงแล้วท่านก็ยื่นบัญชีทรัพย์สินณตอนนั้นเพราะฉะนั้นปปชบอกว่าตรงนี้แหละท่านไม่มีเจตนาเพราะท่านก็ทำตามกฎหมายก็คือก็อ้วนไม่ได้ถือหุ้นไงก็อ้วนออกไปแล้ว ไม่เกี่ยวแล้วขายไปแล้วโอนไปแล้วปปชก็ดูจากเอกสารจริงว่าเขาก็โอนไปแล้วนี่ส่วนคุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไรจะเชื่ออย่างไรอีกเรื่องหนึ่งแล้วท่านก็พูดชัดเจนว่าศาลรัฐธรรมนูญก็นำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาดูแล้วมันคนละกรณีกับของเราเพราะของเราคือแจ้งบัญชีเท็จไม่ได้แจ้งบัญชีเท็จท่านไม่มีเจตนาแจ้งบัญชีเท็จเพราะท่านแจ้งบัญชีจริงๆณวันนั้นที่ได้โอนหุ้นออกไปแล้วผมอธิบายแบบแต่ถ้าผมพูดผิดอธิบายผิดท่านปปชท่านเลขาธิการปปชเปิดประตูยินดีต้อนรับทีมงานถกไม่เถียงของผมจัดการให้หน่อยนะครับแต่ว่าผมตะกี้ไปพยายามเปิดอ่านเพื่อทำความเข้าใจคือผมก็เคยเห็นแวบๆว่าคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญว่าห้ามคุณศักดิ์สยามดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีตอนปี 67 เนี่ยเหมือนจะมีระยะเวลาแค่ 2 ปีนะครับตอนนี้ปี 69เล่าให้ฟังเฉยๆเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับที่ดร.มาริกาพูดไงว่าแล้วก็มีนักกฎหมายบอกไงว่าถ้าเกิดท่านนายกดึงตัวกลับมาเป็นรัฐมนตรีจริงก็เท่ากับเป็นการสังหารท่านนายกเสี่ยงหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ก็ต้องลองดูแสดงว่ามันจะมียุทธศาสตร์คือยุทธศาสตร์การเมืองมันมีหลายอย่างนะเหมือนตอนสมัยคุณเศรษฐาถูกตั้งมาเป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นก็มีคุณวิชิตขึ้นมาแล้วจากนั้นคุณเศรษฐาก็ไปเหมือนกันกรณีของคุณอนุทินถ้าดันมีการตั้งคุณศักดิ์สยามขึ้นมา 1,000% มันคือยุทธศาสตร์ของใครสักคนหนึ่งแน่เลยจะมีใครใหญ่กว่าคุณอนุทินเป็นนายกล่ะคุณฮอลลี่คือจะมีใครสักคนที่คงไม่มีมั้งคุณต้องเชื่อในทางหลักการว่านายกต้องใหญ่ที่สุดจะมีใครใหญ่กว่าไม่ได้ผมว่าเรื่องนี้คงต้องติดตามกันอีกพักใหญ่ๆต้องติดตามกันนะครับให้ระทึกอาจารย์ปิยบุตรคุณวิโรจน์ผมขออนุญาตขออภัยคุณแล้วกันนะผมขอขายของแล้วครับวันศุกร์แล้วพวกเราเหงือกแห้งกันแล้วนะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับเกรเตอร์ฟาร์มาขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถคุณผู้ชมครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้2ท่านนะฮะแต่วันนี้ขอแนะนำจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในจากอ้วยอันโอสถยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับของดีครับจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ卫生安全อ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับนี่คือยาท่าน้ำขาวมาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่ขอบคุณมากๆครับห่านคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงมอบให้ท่านละ 2 ขวดนะครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวทางทีมงานของผมนะโดยน้องจูนะครับจะมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะสรุปคดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบให้คุณผู้ชมได้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ2 นาทีเพราะเขาเตรียมการมาอย่างดีเลยนะครับแต่ก่อนที่ไปตรงนั้นครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟแทนขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับนี่นะครับของดีจาก Oriental Princess ฟังให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับยกระดับการดูแลผิวผู้ชายด้วย Oriental Princess for Men ที่ผสานสารสกัดธรรมชาติเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยครับโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Natural Rejuvenating Complex และสารสกัดจาก Kakadu Plum วิตามินซีสูงครับช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงกระจ่างใสและคุมมันแบบ Multifunction ครบจบทั้งผิวหน้าและผิวกายในขั้นตอนเดียวครับพร้อม 3 ผลิตภัณฑ์น้ำหอมซิกเนเจอร์ครับที่รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อเสริมบุคลิกและสร้างความประทับใจในทุกมิตินะครับคุณผู้ชมครับโปรโมชั่นพิเศษครับเฉพาะรายการถกไม่เถียงเท่านั้นซื้อสินค้า Oriental Princess for Men ลด 50% ทันทีจากราคาปกติครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ฮะสแกนเลยครับคุณท็อปสแกนได้ด้วยนะฮะดร.มริกาสแกนได้นะครับไปซื้อให้กับคุณสารมีนะฮะลงทะเบียนรับโค้ดส่วนลดครับและนำมาใช้ที่ร้าน Oriental Princess กว่า 340 สาขาทั่วประเทศครับหรือสั่งซื้อผ่าน Line สาขาพร้อมรับสิทธิ์สมาชิกตลอดชีพสำหรับลูกค้าใหม่ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2569 นะครับ Oriental Princess for Men ขอบคุณมากๆครับและ Oriental Princess นะฮะก็มอบของให้นะครับนี่คือน้ำหอมฉีดกายนี่ขอบคุณนะครับโอ้ของใหม่อันนี้ไม่เคยได้ ของใหม่นี่ครับของดีครับ Star Air เครื่องปรับอากาศครับคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดียวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วเงียบด้วยนะครับมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานและสำหรับใครที่กังวลค่าไฟในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับ Star Air มี Air Solar Hybrid ด้วยนะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดไฟได้มากถึง 60% ค่าไฟนะฮะประหยัดได้มากถึง 60% คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air ครับสนใจติดต่อได้ที่ Line Official ของเขานะครับ @StarAir ซึ่ง @StarAir มีคำว่า @sign ด้วยนะครับคำว่า @sign ด้วยนะฮะแล้วก็ Star Air ตัว E ครับเติมคำว่า E หลังจากแอร์หรือไปพบตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้นะครับไปค้นหาตัวแทนได้ใกล้บ้านท่านที่ www.starair.com ครับขอบคุณมากๆครับแค่ทำความเข้าใจกับสิ่งที่ท่านปปช.เขียนออกมาและเพื่อที่จะอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจแบบง่ายๆที่สุด เราเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมไม่รู้ผมไม่ยืนยัน ไม่ขนาดผู้เชี่ยวชาญมากกว่านี้เนี่ยยังบอกเลยว่ายิ่งชี้แจงยิ่งแย่ คือ แล้วทำไมถึงมาแถลงด้วย ปปชเลือกจะคือตอนนี้เดี๋ยวรอคลิปสรุปอีกทีแล้วกันปปชเลือกจะเชื่อว่าไม่จงใจปกปิดเพราะโอนหุ้นไปแล้ว คือตอนนี้มันสรุปออกมาเป็นอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเราเลือกจะเข้าใจแล้วไม่จงใจยื่นบัญชีเท็จผมใช้คำถูกต้องถูกต้อง ไม่จงใจยื่นบัญชีเท็จ ใช่ป่ะไม่จงใจยื่นบัญชีเท็จป่ะ เพราะโอนไปให้นอมินีแล้วและศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปแล้ว ไม่ตอนที่ท่านโอนท่านไม่ได้บอกโอนให้นอมินี ใช่แต่ศาลตัดสินว่าเป็นนอมินี ศาลตัดสินนอมินี แล้วตอนที่โอนนั้นเป็นนอมินียัง เป็นแล้วไง ยังวันที่โอนยังเพราะว่าที่ปปชบอกเนี่ยโอนก่อนนี่ไงเนี่ยที่บอกนี่ไง แต่เป็นคนเดิมใช่ไหม นี่แต่เป็นคนเดิมใช่ไหม นี่อีกทั้งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยภายหลังจากที่นายศักดิ์สยามชิดชอบได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการปปชแล้ว ก็คือคนนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญน่ะวินิจฉัยหลังจากที่เขาโอนบัญชีแล้วก็ยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อ
ปปชแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างมันเกิดขึ้นหลัง อืม เพราะฉะนั้นตอนที่เกิดขึ้นน่ะท่านไม่ได้ยื่นบัญชีเท็จท่านยื่นบัญชีจริง จริง แต่เป็นบัญชีที่มีเพราะว่าแต่นอมินีเราไม่เอามายื่นเป็นบัญชีไง อะไรนะ ก็เราไม่เอาสิ่งที่โอนให้นอมินีมายื่นเป็นบัญชีอยู่แล้ว ถูกต้อง ดังนั้นก็เลย ยังไม่เข้าใจอีกเหรอครับคุณท็อป เข้าใจครับเข้าใจ คุณท็อปพยายามจะไม่เข้าใจแล้วแหละ เข้าใจในเนื้อหานี่มากเลยแต่คือแบบผมต้องเข้าใจอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม เอาอย่างนี้ ไม่ว่าคุณจะเข้าใจอะไรก็แล้ว แต่ผมขออนุญาตนิดเดียวแล้วฮะนี่คือเสื้อถกไม่เถียง แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะต้องให้หนักกว่านี้ก็คือว่ามันต้องมีคนตามอีเรื่อง7:1ไปสู่กระบวนการต่อไป โอเค อันนี้ดีมาก ผ้าดีไหมพี่ อั มาน นี้ ลีผ้าดีไหม ถกไม่เถียง ผ้าดีไหม บางทีผ้าดี ท่านพูดเลย มาก ใส่แล้วเป็นไงน่าจะเย็นสบาย ใส่แล้ว ไหม เย็นสบายเหมาะกับหน้าร้อน อ่า ถึงแม้ว่าป้ายเนี่ยจะเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวไปนิดนึง โคตรแย่ มันเท่มันเจน เท่ ซี เจนซี่ อ่า เจนซี่ นี่ด้านหลัง ด้านหลัง โอเค ใช่ แกรนสปอร์ตแกรนสปอร์ต ใช่ นี่แกรนสปอร์ต อันนี้ฉันได้ไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ 690 บาท นี่คือราคาขายเขานะ ราคา แต่ของเรานี่เป็นบ็อกเซตนะ อ่า เป็นพรีเมียมลิมิเต็ดอีดิชั่นนะ สามารถสั่งซื้อได้ 799 บา สั่ง ท ซื้อได้ทางไหนสั่งซื้อได้ทางไหน นี่สแกนคิว มีสแกน QR code ไม่ใช่แค่เสื้อ ด้านล่าง นะ นะครับ ไม่ใช่แค่เสื้อนะ ได้อะไรอีกครับ มีสติกเกอร์เอามาหน้าคุณท็อปหน่อย สติกเกอร์นี้นะครับเป็นทินน้อยร้อยอาชีพนะครับผม โอ้โห เปลี่ยนอาชีพได้บ่อย จำได้ด้วย มาก ขอบคุณ รัผม มาก เป็นโดนเชิญมาบ่อยทินน้อยร้อยอาชีพนะครับติดได้หลายที่ติดได้หลายอย่างติดมือถือได้ ติดเซอร์เฟซที่มันเรียบๆได้ แต่ถ้าติดแล้วลอกไปก็สแกนใหม่แล้วสั่งใหม่ได้ในบ็อกเซตมีเหมือนเดิม โอ้โหครับโอ้โห นี่เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม ช่วยกัน เขาไม่เอาดิเอาสิ เดี๋ยวแป๊บนึงติด มันตัวอะไรไม่ใช่ แล้วถอนไม่ได้ด้วย ข้างหลังมันลงไม่ได้อ่ะพี่ นี่คือกำลังจะเอาไปเอาแล้วที่บอกว่าถอนไม่ได้ต้องใส่ติดตัวกลับบ้านไปหรือเปล่า โอเคได้ ใครก็รู้เอาไม้มาใส่หลังค่ะนี่ไง ถอดไม่ได้ ใส่สบายไหมครับใส่สบายไหม ใส่สบายเย็นไม่ร้อนเหมาะสำหรับอากาศร้อนบ้านเราตอนนี้สแกนเลยค่ะ สามารถที่จะกดเข้าไปได้แล้วนะคะ นี่ ตัวนี้ได้บล็อกเซตด้วยทุกคน เสื้อเนี่ยผ้าดีแบบนี้ปกตินักฟุตบอลเขาขายกันเป็นตัวละพันนะคะเนี่ยแค่600 กว่าบาทเอง โอ้เยี่ยมมาก จัดไป 799 รวมได้ทั้งสติกเกอร์แล้วนี่ นี่คือยาดม ยาดมถกไม่เถียงนะครับ ดมแล้วเถียงต่อได้คุณผู้ชมครับ นี่คือเคสใส่ยาดมข้างในเป็นยาดมจากอ้วยอันโอสถนะครับตรามังกรทองของดีได้หมดเลยนะฮะตรงนี้ ซึ่งมันเป็นเคสกิ๊บเก๋แบบนี้นะครับห้อยเป็นพวงกุญแจได้นี่เอามาดูมาเทียบกับหน้าคุณ ครับผมแล้วไม่ต้องเทียบกับหน้าผมแล้วครับพี่ อันนี้ได้นะสแกนคิวอาร์โค้ดเข้ามาครับสแกนคิว จั อา ด ร์ ไป โค้ด ราย เข้า การ มา ทุกคน สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่นะคะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เข้ามาทางนี้กันหมดแล้วสแกน QR code เนี่ย ถูกต้องครับ แล้วก็ผมบอกได้นะฮะรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรด้วย เพราะฉะนั้นร่วมกันทำบุญกระถกไม่เถียงครบรอบ 5 ปีด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้ เออ ยังไงต่อดีพวกเรา ยอด ยังไงต่อ ไม่ต้องยังไงเลย จบแล้วนะ พรุ่งนี้ก็เปิดประเด็นใหม่ไง ไม่มี เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ คุณผู้ชม คดีคว เอางี้สั้น ๆ คุณอยากรู้ไหมนายสอสาราเนี่ยเขารวยนะ อ่ะ เขามีเงิน เขาน่าจะเป็นคนมีเงินนะมีหุ้นในบริษัทที่รับงานจากรัฐเป็นพันล้านเขาต้องรวย เขาซื้อหุ้น เขาซื้อหุ้น หรือเปล่า เพราะว่าหุ้นโอนไปให้เขาต้องซื้อหุ้นเนี่ย ก็ถ้าเกิดมีซื้อหุ้น ซื้อที่ด้ ก็ วย ต้องรวย 50ล้าน ต้องรวยแน่นอน เงินเดือนของนายสอสาราครับเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2567 สำนักข่าวอิสรานี่ผมอ้างอิงจากแหล่งเป็นสำนักข่าวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลทุกอย่างนี่อยู่ในสาธารณะ สำนัก นะค ข่าว รับ ที่น่าเชื่อถือที่สุด สำนักข่าวอิสรารายงานนะครับบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญรายละเอียดบางช่วงบางตอน ระบุว่าได้ทำการตรวจสอบเอกสารการแสดงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือว่าพงด 91 ของนายสอสาราย้อนหลัง ระหว่างปี 2556 จนถึง 2565 และพบประวัติการเป็นลูกจ้างที่ได้เงินเดือน 9,000 บาทถึง 15,000 บาท จากข้อเท็จจริงที่ศาลตรวจสอบและเห็นอันนี้นะครับทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยสรุปว่าคำชี้แจงของนายสอสาราน่าสงสัยหลายประการ และไม่อาจรับฟังได้ว่านายสอสาราเป็นผู้ที่มีความสามารถทางการเงินเพียงพอที่จะชำระค่าหุ้นจำนวนมหาศาลให้แก่นายศักดิ์สยามได้จริง เงินเดือนน้อยเนาะใช้ขนาดนี้อ่ะ เขาอาจจะแค่แบบอะไรนะ รับเงินเดือนแค่พอเป็นพิธีจริงๆเขาเป็นประธานบริษัทตัวจริงปลอมตัวมาก็ได้ อย่าเชื่อผมสิ หนังจีนจอตั้งนะเนี่ย ใช่ช่วงนี้ละครแนวตั้งมาเยอะต่อไปต้องมีถงไม่ถึงแนวตั้งไหม ติดตามกันต่อ ผมขออนุญาตผมไม่ไปต่อเรื่องของอาจารย์ปิยบุตรกับคุณวิโรจน์แล้ว ผมว่า ครับ อันนี้เราอิ่มพอสมควรกับประเด็นกรณีที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรพักผมมี ขอบคุณ ประเด็นให้เปิดใหม่ อาจารย์ เรื่อยๆอยู่แล้ว รอ ทั้งหมดที่ถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ